ก่อนจะเริ่มวิดีโอนะครับผมคงต้องพูดอะไรก่อนคือทางฝั่ง New World Order ครับได้เคยฟ้องผมในวิดีโอแรกเรื่องลิขสิทธิ์ IP หรือจะให้พูดกันอย่างง่ายๆครับเขาบอกว่าผมนั้นเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์หนังสือของเขาอย่างการเอาเนื้อหาในหนังสือมาใช้จนเขาไม่สามารถที่ขายหนังสือได้โดยศาลท่านครับก็ได้ยกฟ้องไปโดยบอกว่าสิ่งที่ผมทำนั้นมันคือ fair use ทีนี้ตอนผมทำอีกคลิปหนึ่งครับผมก็เลยวิจารณ์เขาโดยไม่ใช้เนื้อหาหนังสือเลยแม้แต่นิดเดียวกูเขียนเปิดไว้ซะด้วยซ้ำแต่เมื่อไม่นานมานี้ครับผมก็โดน copyright strike จาก YouTube อีกซึ่งในกรณีนี้ครับเป็นปกหนังสือและก็ภาพถ่ายปกหนังสือนะครับผมอยากจะทำให้คุณเข้าใจต่อไปอะไรครับพูดชื่ออย่างนี้เหรอคือผมอยากให้คุณเข้าใจครับว่าไอการจะขึ้นรูปหน้าปกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการวิจารณ์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือคนวิดีโอเพราะคนดูมันก็อยากจะรู้ว่ากูพูดถึงอะไรกูก็อยากจะให้คนดูรู้ว่ากูพูดถึงอะไรแม่งโคตรที่จะธรรมดาเลยจริงๆคือผมเคยโดน copyright strike เพราะใช้ตัวอย่างหนังในคลิปรัก2ปียินดีคืนเงินมาก่อนครับถามว่าคนอื่นโดนไหมไม่โดนกูโดนคนเดียวเพราะว่าในคลิปกูสับสเละเลยซึ่งถามว่าเขาทำได้ไหมได้ครับมันเป็นเศษไม่ว่าจะ Rip Studio My Manet Ohana SPD ทุกๆคนครับถ้าเกิดผมเอาผลงานคุณมาใช้ประกอบในวิดีโอของผมคุณสามารถแจ้ง copyright strike ได้และมันไม่ได้ผิดกฎ YouTube เลยอย่างที่เราเห็นกันอยู่ถ้าถามว่ามันจะถูกลบไปตลอดไหมไม่ครับเพราะโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า fair use แต่เรื่องนี้ครับจุดสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเองคุณถึงทำมันบ่งบอกถึงความเปราะบางส่วนตัวซะมากกว่าที่ว่ากูไม่สามารถที่รับได้เวลามีคนวิจารณ์ในสิ่งที่กูทำหรือบางทีครับเขาอาจจะทนฟังความจริงไม่ไหวก็ได้ทีนี้ในวิดีโอนี้ครับผมก็เลยช่างแม่งไม่มีอะไรเกี่ยวกับเพจนั้นเลยแม้แต่สักนิดเดียวไม่มีภาพปกหนังสือไม่มีเนื้อหาในเพจสิ่งเดียวที่ผมจะทำและได้ทำมาตลอดครับคือการวิจารณ์สิ่งที่เขาทำและถ้าเกิดผมยังโดน copyright strike อีกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอันนี้ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดแล้วนะครับกูกำลังเจอกับท่านหลอกตัวจริงอย่างแน่นอนเกิดมากูเพิ่งเคยเห็นครับโดนแจ้งลบคลิปเพราะว่าใช้ปกหนังสืออำนาจโคตรเยอะหรือ YouTube มันไส้กูไม่รู้เหมือนกันสักอย่างซึ่งสาเหตุหลักที่ผมอยากจะทำภาคต่อเล่มหนึ่งนะครับก็เหมือนกับคนเขียนเลยคือผมอยากจะนำเสนอเพิ่มเติมต่อยอดจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในเล่มหนึ่งนะครับผมมองเหมือนว่ามันเป็นพื้นฐานเบสิกเหมือนคณิตศาสตร์ที่ยังไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษแค่มาบอกว่าการทิ้งสัญลักษณ์คืออะไรความหมายเป็นแบบไหนและท่านหลอดที่ควบคุมโลกทั้งหมดนี้มันเป็นใครมีแผนยังไงบ้างแต่เล่ม2นี้ครับแม่ง square root มาเลยคุณจะได้รู้ว่าสื่อหลักมันล้างสมองเราขนาดไหนพวกอีลิทท่านหลอดมันทำอะไรมาแล้วบ้างมันชั่วร้ายยังไงและหนังเรื่องไหนบ้างที่ถูกนำมาใช้อ้างอิงแทนเทียบ8หลักฐานที่แม่งเป็นชิ้นเป็นอันเอาจริงนะครับผมคิดว่าคนเขียนนี่น่าจะชอบดูหนังประมาณหนึ่งบางทีอาจจะเคยเขียนบทหนังแล้วเอาไปเสนอค่ายอีกด้วยแต่ผมเดาว่าน่าจะถูกปฏิเสธเพราะนิ้วโป้งติดกดสเปซบาร์มากไปเอาจริงนะใครที่แม่งมีปัญหากับสเปซบาร์นี่มึงตีไปเลยว่ามันจะต้องมีอะไรแปลกๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะครับมันมีปัญหาด้านความมั่นใจเหมือนกันสเปซบาร์มันก็เหมือนกันถ้าใครคิดอยากจะศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังผมมีงบสนับสนุนให้ส่วนหนึ่งครับกูอยากรู้มากๆแต่ก่อนอื่นครับผมต้องแนะนำผู้เขียนก่อนนี่ครับคือหนังสือจากกลุ่ม New World Order หรือที่ผมจะเรียกอย่างง่ายๆว่าลูกน้องท่านหลอดเพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่ากลุ่ม New World Order นี้ได้รับคำสั่งขึ้นตรงมาจากพวกท่านหลอดหรือเหล่าอะไรที่มีอำนาจโดยได้รับคำสั่งจากท่านหลอดเพื่อเผยแพร่แนวคิดอะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้ผมขอไม่พูดถึงครับให้คุณไปประกอบกันเอาเองเดี๋ยวกูโดนฟ้องอีกคือตอนแรกที่ผมได้ลงช็อตพูดถึงเรื่องนี้ไปครับกูคิดเล่นๆนะแต่หลังจากที่ผมได้ศึกษาขึ้นมาเรื่อยๆครับไอ้ทฤษฎีสมคบคิดส่วนตัวของผมที่ผมคิดขึ้นมาเล่นๆเนี่ยมันกลับมีหลักฐานจริงๆขึ้นมาซึ่งทำให้ผมมั่นใจประมาณหนึ่งครับว่ากลุ่ม New World Order นี้คือคนของท่านหลอด 100% ถ้าไม่อย่างนั้นสิ่งที่เขาเขียนมามันก็มั่วเพราะซะว่าไอ้หลักการโยงทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยครับผมก็เอามาจากหนังสือมาเนี่ยแหละคำว่าหลักฐานสำหรับคนบางกลุ่มครับขอแค่มีหนังสักเรื่องพูดถึงมันหรือมีเฟกนิวขึ้นมาสักอันที่มึงไปก๊อปมาจากฝรั่งมึงก็เรียกว่าหลักฐานได้ไม่น่ารักเอาซะจริงๆแล้วถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูเล่ม1ครับหรือวิดีโอ2ชั่วโมงอันนี้ผมแนะนำให้ไปดูก่อนครับพอเล่ม2เนี่ยผมจะไม่ได้พูดถึงพื้นฐานการทิ้งสัญลักษณ์และความหมายของมันผมหมายถึงมันก็คือเรื่องเดิมๆครับแต่มันก็ยังใช้เยอะอยู่พอสมควรฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าสามเหลี่ยมคืออะไร666มีความหมายว่าอะไร13แล้วมันทำไมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอนี้ก่อนครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจไหนๆกดเข้ามาแล้วก็อยากจะดูให้จบก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะมาถอดสัญลักษณ์สอนเบสิกคร่าวๆกับเกมต่อไปนี้กับ Ark Knight Enfield อัปเดตใหม่ Companionship Celebration Homecoming ที่ทำมาเพื่อฉลองครึ่งปีเกม Ark Knight Enfield พร้อมต้อนรับการกลับมาไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อเรื่องและผู้เล่นและนี่ไม่ใช่การอัปเดตที่ธรรมดาครับเพราะเขาเพิ่มมาให้ทั้ง Operator ใหม่แมปอู้หลิงอันใหม่โหมดเกมเพลย์ใหม่และ IEC แบบใหม่อีกต่างหากซึ่งอย่างแรกเลยครับที่เราจะต้องมาศึกษากันก็คือ666คุณอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้างครับว่านี่คือตัวเลขของซาตานความหมายของมันก็มาจากไบเบิลที่บอกว่านี่คือตัวเลขของสัตว์ร้ายซึ่งใครก็ตามที่สนับสนุนท่านหลอดก็จะทิ้งสัญลักษณ์เหล่านี้เอาไว้เพื่อแสดงความจงรักภักดีโดยเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดครับก็พยายามที่จะแกะตัวเลขหาสัญลักษณ์นี้แล้วมาแฉว่านี่ไงไอ้พวกนี้มันโดนอำนาจซื้อไปแล้วประเด็นคือมันจะต้องพยายามให้มันตรงให้ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมจะยกตัวอย่างจากเกมนี้แล้วกันครับเกม Ark Knight Enfield ครับมีอัปเดตในวันที่16กรกฎาคม2026แปลงเป็นตัวเลขก็เป็น16.72026แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราลองเอา1มาคูณกับ672บวกกับ0ที่คูณกับ2แล้วก็เอาทั้งหมดนั้นมาลบ6เราก็จะได้666เห็นไหมครับเกมนี้แม่งโดนซื้อไปแล้วบางทีคุณอาจจะยังไม่รู้จักเกมนี้ครับนี่คือเกมแอคชั่น RPG แบบเรียลไทม์ที่ผสมผสานหลากหลายแนวเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการจัดทีมต่อสู้เพื่อหาซินิ
จีใหม่ๆสำรวจโลกสุดกว้างขวางและไขความลับของเกมผ่านการเล่นเนื้อเรื่องและแน่นอนครับระบบสร้างฐานสร้างโรงงานที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าสนุกกว่าตัวเกมหลักเลยก็ได้ซึ่งอัปเดตนี้ครับจะมีโหมดเกมใหม่ถึง3โหมดแมป2จุดและเอาโพส2ที่และสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่หรืออยากจะย้อนกลับมาเล่นอีกทีนึงตัวเกมก็ได้มีระบบปลดล็อกให้เล่นอู้หลิงได้เลยโดยไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่องวันเล่น4ให้จบก่อนโดยคุณสามารถเล่นเนื้อเรื่องทั้ง2อันนี้ไปพร้อมๆกันได้และตัวละครอาร์เคนนะครับโอ้โหการดีไซน์ตัวละครนี้บ่งบอกสัญลักษณ์อย่างชัดเจนเลยลองดูหัวตรงนี้ครับโยงได้เป็นสามเหลี่ยมและยังมีตาที่3อีกซึ่งสามเหลี่ยมนี้ครับมาจากอะไรเราก็น่าจะรู้กันอยู่ส่วนตาที่3ครับเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพที่พวกเขานับถือและมันยังตรงกับตำแหน่งของต่อมไพเนียลแกรนที่เขาบอกว่ามันคือต่อมเปิดโลกของเราอีกด้วยและนี่ครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของตัวละครแคสเตอร์ที่สกิลจะเปลี่ยนไปตามสแตทที่ถูกอัพเพราะเธอสามารถเป็นได้ทั้งดาเมจดีลเลอร์มหาศาลหรือสายซัพพอร์ตธาตุสุดยืดหยุ่นได้อีกตัวครับคือผมค่อนข้างเชื่อมั่นใจว่าอ่านว่าลีโน่นี่ครับคือตัวละครซัพพอร์ตร้องเพลงไอดอลแต่ยังเพิ่งมองว่ามันคือตัวละครเบสิกไอดอลร้องเพลงทั่วไปครับเพราะสิ่งที่ตัวนี้มีเพิ่มเติมแตกต่างจากเกมอื่นครับคือมันมีเกาะ for some reason ผมหมายถึงไอดอลกับชุดเกาะมันดูไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่แต่มันก็เวิร์กอยู่แหละและกับตัวละครฟิลสุดซับซ้อนนี้ครับก็เพื่อที่จะรองรับระบบคอมแบทที่ซับซ้อนพอๆกันเพราะคุณสามารถที่จะ create skill combo จากทุกๆตัวละครทุกประเภททุกท่าเพราะว่าทุกๆ operator นั้นครับต่างมีเป้าหมายที่ชัดเจนในสนามรบแตกต่างกันไปยกตัวอย่างคอมโบ Arcane Support นี้ครับที่คุณให้ Arcane Skill 1เพื่อ E combo ต่อหลังจากนั้นที่ E1 Skill 1เพื่อแช่แข็งและติดท่าน้ำแข็งซึ่งก็จะตีครบ5ทีพอดีทำให้กด E เพื่อปิดคอมโบได้และในอัปเดตนี้ครับ Arknight Enfield พร้อมแจกจุกๆเพียงใส่โค้ด Enfield Renew แจกสติกเกอร์หมวกพร้อม 71,600 ทีเครดิตและล็อกอินภายในวันที่24รับ 12,000 Elementary Cognitive Persuasion 3 วันก็เอาพัน Fortune ขูดขั้นต่ำการันตีไปอ่านเอาเองนะแจกกันขนาดนี้แล้วไปลองเล่นหรือไม่ก็กลับมาเล่นนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปหรือโหลดฟรีๆได้เลยทุกๆแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android หรือ PC หรือ PlayStation หรือซึ่งบทที่1นะครับจะเป็นการพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดที่โด่งดังที่สุดเหตุการณ์ที่ทำให้คำนี้ครับถูกแพร่หลายออกไปในวงกว้างจนทำให้เวลามีคนพูดถึงนักทฤษฎีสมคบคิดครับเราจะนึกถึงคนที่มีรูปร่างแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจาก JFK ถูกลอบสังหารแต่ได้มีคนบางกลุ่มบอกว่ามันมีแผนลับอยู่เบื้องหลังหรือมีใครบางคนกำลังบงการอยู่ประธานาธิบดีคนใหม่ที่ขึ้นมาแทนตอนนั้นครับก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการพิเศษขึ้นมาเพื่อสืบสวนการลอบสังหารของ JFK โดยมีวอร์เรนเป็นประธานและหลังจากที่บทสรุปได้ปล่อยออกไปไม่ใช่ทุกคนครับที่จะเชื่อทาง CIA จึงได้มีการปล่อยเอกสาร Dispatch 1035-960 หรือ Countering Criticism of Warren Report เหมือนเป็นเอกสารคู่มือรับมือพวกนักทฤษฎีสมคบคิดด้วยการสั่งให้จัดเตรียมข้อมูลเพื่อตอบโต้และลดความน่าเชื่อถือและชี้ว่าผู้วิจารณ์บางคนนั้นอาจจะคิดไปเองหรือมีแรงจูงใจทางการเมืองหรือผลประโยชน์ทางการเงินจากการขายหนังสือไม่โมนะครับแม่งอยู่ในเอกสารเลยเขาด่ามึงอะแต่ว่าที่ผมได้บอกไปครับมันคือตัวผมที่ได้ไปค้นคว้าข้อมูลด้วยตัวเองมันไม่ใช่สิ่งที่ลูกน้องท่านหลอดได้เขียนลงในหนังสือของเขาผมคงจะบอกได้เลยว่าเขาน่าจะบิดเบือนสิ่งที่เอกสารเขียนมาซะด้วยซ้ำครับคือเขาบอกว่าทาง CIA เนี่ยได้ปล่อยเอกสาร Dispatch นี้มาเพื่อแนะนำเจ้าหน้าที่ให้ใช้คำว่า conspiracy theory เพื่อลดความน่าเชื่อถือของข้อมูลเชิงพยายามด้อยค่าใครที่มีทฤษฎีแปลกๆด้วยการแปะป้ายที่ว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันก็แค่นักทฤษฎีสมคบคิดจนทำให้คำนี้ครับถูกใช้ยังแพร่หลายในข่าวหนังสือพิมพ์ไปจนถึงหนังเป็นการ flip fact to fake เพราะไม่ว่าคุณจะมีข้อเท็จจริงขนาดไหนเพียงแค่คุณถูกตีตาว่าเป็นนักทฤษฎีสมคบคิดก็จะกลายเป็นพวกเพอร์เจอร์ไปเลยทันทีซึ่งเป็นอะไรที่ไอรอนิกมากครับเพราะว่าไอ้แท็กติกตรงนี้เนี่ยครับเขาใช้ในหนังสือตัวเองอยู่ตลอดใช่ครับมันมี Dispatch 1035-960 จริงๆใช่ครับว่า CIA ต้องการจะ discredit เหล่านักทฤษฎีสมคบคิดจริงๆแต่นอกเหนือจากนั้นครับผมคิดว่าเขาน่าจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดในเอกสารที่สุดครับก็คงจะเป็นวัตถุประสงค์ของเอกสารฉบับนี้คือการจัดเตรียมข้อมูลสลับตอบโต้และลดความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวอ้างของผู้เสนอทฤษฎีสมคบคิดแปลกันอย่างง่ายๆครับกูเขียน Dispatch อันนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้พวกมึงเอาหลักฐานไปดิสเครดิตและดีบังพวกมันไม่มีจุดไหนเลยครับที่ CIA แนะนำให้เจ้าหน้าที่ใช้คำเหล่านี้เป็นอาวุธทำลายข้อเท็จจริงอย่างที่เขาบอกเอาจริงผมคิดว่าแม่งนี่แหละครับที่ทำแบบนั้นคือตอนผมเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ครับผมเชื่อจริงๆเลยนะว่า CIA มันทำแบบนั้นคือ CIA มันก็ไม่ใช่คนดีนะครับมันก็ทำเพื่อประโยชน์ขององค์กรของมันแต่คนเขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาพยายามจะดิสเครดิต CIA โดยคอยบอกกับเราว่าไม่ว่าไอ้พวกนี้มันจะทำอะไรมันจะต้องแย่และไม่ชอบมาพากลทั้งหมดซึ่งผมไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดคุณจะไม่ไว้ใจมันแต่ไอ้การไปบอกว่ามันทำแบบนั้นโดยยกเอกสารที่เป็นหลักฐานว่ามันไม่ได้ทำมาแล้วหวังว่าคนจะเชื่อกันโดยไม่ไปเช็คเพราะว่ามันดูสกัมมี่นิดหนึ่งซึ่งไอ้คำว่า conspiracy theory นะครับนักปรัชญาคาร์ล พอปเพอร์ได้ใช้คำนี้ในหนังสือของเขาจนทำให้คำนี้ถูกใช้อย่างเป็นระบบโดยเขาได้นำเสนอแนวคิดที่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างบนโลกนั้นล้วนมาจากคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่มันมักจะเกิดจากปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจหรือประวัติศาสตร์อันซับซ้อนซะมากกว่ากล่าวคืออะไรบนโลกที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดจากท่านหลอดซะทีเดียวshit happen ครับแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่คนกลุ่มนี้คิดเอาไว้สำหรับพวกมันครับทุกอย่างครับมันมีต้น
ต้นเหตุมาจากอิลูมินาติแล้วมันกำลังควบคุมทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสื่อหนังซีรีส์จอมอนิเตอร์อันที่2ที่คุณเปิดฟังคลิปนี้ไว้แล้วเล่นเกมอยู่ตลอดครับมันคุมหมดแล้วมันเลยทำให้ผมคิดครับว่าถ้าเกิดว่ามึงมีความเชื่อแบบนั้นเนี่ยมึงจะเชื่ออะไรได้บ้างในชีวิตมาลองคิดกันดูดีๆครับทำไมคุณถึงเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อแบบผมตามข่าวทั่วไปตามสื่อต่างๆเพราะผมมองว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้ผมได้อินฟอร์มระดับหนึ่งแต่จะคิดยังไงต่อจากนั้นถ้าผมไม่ได้นั่งคิดด้วยตัวเองก็อาจจะต้องหาใครสักคนที่น่าเชื่อถือไว้ใจว่าเขาจะถูกต้องแต่กับคนที่ไม่เชื่อสื่อหลักไม่เชื่อข่าวราชการไม่เชื่ออะไรเลยอย่างกลุ่มลูกน้องท่านหลอดครับเขาเอาอะไรมาเป็นตัวยืนยันว่าแนวคิดของเขาว่าสิ่งที่เขาคิดนั้นมันถูกต้องผมไม่รู้แม่งเลยครับคือมันบอกว่าฮอลลีวูดเอาแต่ดิสเครดิตมันโดยการให้นักทีวีสมคบคิดมีแต่พวกบ้าเพอเจอร์ซึ่งก็ตรงอยู่แต่ในหนังสือนี้ครับมีการอ้างอิงหนังหรือซีรีส์การ์ตูน12 ครั้งด้วยกันมันบอกว่ามันเชื่อข่าวไม่ได้เพราะว่าพวกมันต่างถูกควบคุมหมดแล้วอะไรที่มันเป็นแฟกต์มันก็จะขึ้น false information ไม่ว่าจะเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนรวมถึงการใช้สมุนไฟฟ้าสลายโจรมึงไม่เชื่อข่าวครับแต่ก็มีการอ้างอิงถึงภาพข่าวและเว็บไซต์สื่อหลักรวมถึงเอกสารรายงานอย่างน้อย30 ครั้งผมไม่รู้เลยครับว่าเขาต้องการจะเอายังไงกันแน่สรุปมึงเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะอย่างเดียวที่เขาเชื่อสุดใจเลยก็คือความคิดที่เขาปักใจไว้อยู่แล้วคือคนปกติครับความเชื่อมันเปลี่ยนไปได้ตลอดแล้วแต่ประสบการณ์และแต่สถานการณ์แต่ลูกน้องท่านหลอดมันไม่ได้มีอะไรแบบนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเชื่อมันมาจากในเน็ตมาจากประสบการณ์ที่มันห่อล้อมด้วยความไร้เดียงสาส่งผลให้มันยึดมั่นแค่ตรงนั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงแม้อะไรจะเกิดขึ้นและหนักกว่าเดิมเพราะว่าต้องทำเป็นอาชีพพร้อมทั้งมีคนหัวอ่อนกว่าคอยเลียขาให้ซึ่งมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับถ้าเกิดมันบอกว่าสิ่งที่มันเชื่อนั้นมันคือการสมคบคิดแต่ไม่ครับมันบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดนั้นมันมาจากแฟกต์มันมาจากความจริงทั้งที่ทั้งหมดนั้นมึงแค่จับใจความอะไรไม่ได้เองและเสือกไปหน้าหนาบอกว่าพวกมึงนี่แหละที่เอาแต่ปล่อยเฟกนิวในหนังสือนี้ครับมีการพูดถึง QAnon โดยเขาได้บอกว่ากลุ่มนี้ครับถูก CIA สร้างขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดโดยการใส่ความจริงเข้าไปเพื่อรวมกับข่าวเท็จทำให้แฟกต์นั้นถูกมองว่าเป็นเฟกนิวด้วยแต่ก่อนที่ผมจะเล่าครับผมอยากจะบอกว่าในหนังสือนี้มีแฟกต์ที่ผิดพลาดอยู่หลายจุดอย่างแรกคือเขาบอกว่า QAnon ครับคือกลุ่มที่แฉเรื่องพิซซ่าเกตแต่พิซซ่าเกตมันเกิดเมื่อปี 2016 แต่ QAnon เกิดเมื่อ 2017 ผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรครับแต่คราวหลังเช็คหน่อยนะและพิซซ่าเกตครับคือทฤษฎีสมคบคิดในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาปี 2016 โดยได้มีอีเมลของจอห์น เพเดสตาผู้จัดการแคมเปญของฮิลลารีคลินตันถูกแฮ็กหลุดออกมาโดยถูกปล่อยในวิกิลีกทั้งหมด 58,000 ฉบับซึ่งหลายๆอันนั้นครับก็จะมีการใช้คำแปลกๆเหมือนเป็นโค้ดลับอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเด็กอย่างดังๆครับก็จะมีคุณคิดว่าผมเล่นโดมิโนบนชีสหรือบนพาสต้าดีหรือไม่ก็นักอสังหาริมทรัพย์เจอผ้าเช็ดหน้าผมคิดว่ามันมีแผนที่ที่เกี่ยวข้องกับพิซซ่าใช่ของคุณหรือเปล่าโดยบางคนครับได้บอกว่าคำเหล่านี้มักจะเป็นโค้ดไว้แทนการค้ามนุษย์เพราะถ้าเกิดมึงลองอ่านเนี่ยครับคือแม่งโคตรจะไม่ make sense มึงหมายถึงอะไรทีนี้ในช่วงปีหลังก็ได้มี QAnon เข้ามามีบทบาทซึ่งแทนที่มองว่า QAnon แฉเรื่องพิซซ่าเกตครับผมมองว่ามันคือภาคต่อซะมากกว่าคือกลุ่มนี้ครับเริ่มต้นจากชายที่ชื่อว่าคิวที่โพสในโฟร์แชนแล้วบอกว่าตัวเองนั้นมีคิวแลนระดับสูงที่สามารถเข้าดูไฟล์ลับได้และถ้าเกิดว่าพิซซ่าเกตครับมันคือการบ่งบอกว่ามีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นจริงๆ QAnon ก็เข้ามาต่อเติมแล้วบอกว่าอ๋อมันไม่ใช่แค่การค้านะแต่พวกมันยังบูชาซาตานและคอยทรมานเด็กเพื่อดึงสารแอนนาโคมจากเลือดเอามาเสพเพื่อความอายุวัฒนะอีกด้วยในช่วงหลังครับผมมาเจาะเรื่องตรงนี้อีกทีนึงกูชอบมากหลักฐานเพียบหลังจากนั้นเขาก็บอกครับว่ากลุ่ม QAnon เนี่ยก็เหมือนจะกลายเป็นพวกเพอร์เจอร์ไปคือใส่ไฟอวยทรัมป์ว่าเป็นผู้พิทักษ์ที่จะมาต่อสู้กับพวกอีลิทรวมทั้งปล่อยข่าวเท็จที่เน้นความสะใจทางอารมณ์เช่นบิลเกตฮิลลารีคลินตันโจไบเดนโดนประหารไปแล้วที่เราเห็นคือตัวปลอมเทสลาสามารถสร้าง Miracle Bed เตียงที่รักษาทุกโรคได้ขึ้นมาแล้วจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้ฟรีเสื้อฟอกเจเลสวางขายแล้วพร้อมปักฟอนต์ที่แขนคือผมงงมากๆครับมึงกำลังจะบอกว่านี่คือข่าวเท็จเน้นความสะใจทางอารมณ์หรอทั้งที่มึงบอกด้วยตัวเองครับว่าแม่งมีเอเลี่ยนคอยบงการโลกอยู่มึงโลไปแล้วแต่กูแคปทันครับผมกับโพสที่เขาได้โพสคลิปนึงจากซีรีส์ Disjointed โดยบอกว่าฉากนี้ที่เขาได้โพสมันนั้นพูดความจริงทั้งหมดไว้ความจริงมีอะไรบ้างครับอเมริกาส่งเสริมให้คนอ้วนและเชื่องช้าจะได้ให้เอเลี่ยนกิ้งก่าที่ร่วมมือกันจับตัวง่ายๆและมนุษย์กิ้งก่าควบคุมโลกอยู่จัดฉากสงครามเย็นด้วยการส่งหมาไปอวกาศเพื่อกัดนิวอาร์มสตรองและสแตนลีย์คูบิกแม่งกำลังถ่ายจัดฉากลงมาจอดบนดวงจันทร์นี่ครับคือความจริงทั้งหมดที่มึงนำเสนอที่มึงเชื่อมึงอาจจะลบไปเพราะกลัวโดนล้อว่าแม่งดูกระบือรับประทานเกินไปที่มีคนเชื่อแต่ผมรู้ครับว่ามึงเชื่อสุดหัวใจอีกนิดครับมึงแต่งเพลงไปแล้วผมรอฟังเพลงใหม่อยู่นะครับล่าสุดเพลงคริปโตเนี่ยเพราะว่ามันอัปเดตไปนิดนึงไอสัตว์โจไบเดนไม่เป็นหุ่นยนต์มาคอยพูดว่ามันจะดูเป็นไปได้มากกว่าสิ่งที่พวกมึงเชื่อกันมาเลยมึงไม่ต้องไปตีเนียนดิสเครดิตทฤษฎีสมคบคิดของคนอื่นครับว่ามันเท็จว่ามันเน้นสะใจทั้งที่มึงครับลูกพี่ทำแบบนี้เป็นชีวิตจิตใจไอห่าคนอื่นแม่งมีทฤษฎีอะไร
เวอร์หน่อยที่ตัวเองไม่เชื่อเสือกบอกเน้นสะใจตัวเองแม่งบิดเบือนคำพูดที่ในหลวงร.9 พูดเสือกบอกเป็นข้อเท็จจริงและยกยอตัวเองว่าเป็นคนดีทุยคือถ้าเกิดมึงรักชาติรักศาสนาแต่ยังอยู่ในกลุ่มที่หัวหน้าแม่งบิดเบือนคำพูดของในหลวงอยู่แบบนี้เอาจริงๆนะครับผมอับอายแทนว่ะไอ้ flip fact to fake ครับถึงแม้แม่งจะติดหูดีมากแต่เอาจริงๆมันขัดใจผมชิบหายเลยนะคือผมเข้าใจคำว่า fact มันคือข้อเท็จจริงมันคือสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าใจร่วมกันได้ว่ามันเป็นแบบนั้นแต่แฟกต์ของนักทฤษฎีสมคบคิดครับแม่งดูจะต่างจากคนทั่วไปเพราะสำหรับพวกมันครับข้อเท็จจริงมันคืออะไรก็ตามที่กูคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นไม่ได้มีหลักฐานไม่ได้มีอะไรมายืนยันมันตรงกับที่กูคิดแปลว่ามันต้องใช่มึงเชื่อกูเลยครับเดี๋ยวกูก็บ่นอีกรอบนึงเพราะมันเขียนด้วยความมั่นใจชิบหายนี่แหละว่าตัวเองถูกมาตลอดผมเลยหมั่นไส้มากเป็นพิเศษยังแนวคิดที่ว่าทลอดไม่ต้องการจะลดประชากรแม่งก็อ้างมาจากจอร์เจียไกด์สโตนว่ามันมีเขียนว่าลดจำนวนประชากรให้เหลือเพียง500 ล้านคนซึ่งมันก็ไปโยงกับ Infinity War อีกทีเพราะแตนอสไม่ต้องการดิดนิ้วลดจำนวนประชากรครึ่งหนึ่งเพื่อความสมดุลทีนี้ครับหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่าไอ้สิ่งที่แผ่นนี้เขียนเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกถึงเจตนารมณ์ของพวก 0.1% ของโลกไม่มีจริงๆคือมึงกับกูครับเรามองแฟกต์เป็นสิ่งหนึ่งที่มึงต้องพิสูจน์เป็นสิ่งที่มันน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งอย่างเช่นพระอาทิตย์ขึ้นในทิศตะวันออกเป็นแฟกต์อเมริกาส่งยานอวกาศไปที่ดวงจันทร์เป็นแฟกต์เพราะมันเต็มไปด้วยหลักฐานที่มึงสามารถที่มองแล้วบอกว่าโอเคมันเกิดขึ้นแต่กับลูกน้องท่านหลอดครับเพียงแค่มีหนังสักเรื่องตรงกับสิ่งที่มันคิดมันคือแฟกต์มีสำดูสั่งสร้างหินขึ้นมาแล้วตรงกับสิ่งที่มันคิดมันคือแฟกต์และถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นมึงไม่ใช่นักทฤษฎีสมคบคิดครับมึงควรจะเรียกตัวเองว่านักข่าวแต่ไม่น่าได้ครับเพราะว่านักข่าวมันต้องลงพื้นที่จริงไปสืบหาข้อมูลจริงลงไปเสี่ยงจริงแต่ลูกพี่กูครับจับแพะชนแกะออนไลน์อยู่อย่างเดียวเลยพอมาถึงเขาก็หาแล้วครับแต่มันกินง่ายเกินไปอ่ะคือโดยทั่วไปนะครับเวลาเราอยากจะเปิดโปงใครสักคนเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานแน่นอยู่หมัดว่าไอ้นี่มันทำจริงๆยังหลุดไม่ได้หรืออย่างน้อยมันก็ต้องพอที่จะตั้งข้อสงสัยในระดับหนึ่งแต่สำหรับลูกน้องท่านหลอดครับมันเหมือนเกมหย่อนเชฟเลขาคณิตที่มันจะต้องมาหยิบเลือกใส่ช่องให้มันตรงปัญหาก็คือแม่งเสือกยัดทุกอย่างลงในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละอย่างไอ World Economic Forum งานประชุมระดับโลกที่น้อยคนจะได้ไปแถมจะต้องจ่ายค่าสมาชิกมหาศาลคุณท็อปครับได้บอกว่าจะต้องจ่ายปีละ10 ล้านด้วยกันหลายอย่างที่เขาเขียนมาครับ make sense มากๆคือแบบนี้คืองานประชุมที่ไหนที่ใครจะไปก็ได้ขอแค่มีเงินโดยบอกว่าเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของโลกไปในทางที่ดีขึ้นเป็นอะไรที่น่าสงสัยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วครับแต่มันก็มาตกม้าตายตรงที่มันพยายามเชื่อตีความ WEF เนี่ยแหละคือเขาเขียนว่าตีความครับมึงตีความอะไรก่อนคือมึงจะทำให้มันดูน่าสงสัยและให้เราไปตีความคิดต่อด้วยตัวเองไม่ได้ครับแต่มึงจะต้องเล่นใหญ่จนมันดูเพอร์เจอร์ไปเนี่ยแหละคือไองานนี้ครับมันเป็นงานที่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของโลกได้โดยคนที่มานั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งขอแค่มีเงินคือแม่งระบบนายทุนชิบหายนโยบายอะไรต่างๆที่ดูเหมือนจะมีเจตนาที่ดีและ make sense on paper มันก็ถูกบิวและกลายเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หาเงินเท่านั้นคือถ้าเกิดเราเว้นไว้แค่นั้นครับผมเชื่อว่าใครก็สามารถที่เข้าใจได้และเห็นด้วยได้เพราะมันคือการวิจารณ์จากข้อเท็จจริงและพูดถึงโครงสร้างของตัวองค์กรมันแต่ในหนังสือครับมันจะต้องพามาในเวที่แบบไอ้พวกนี้มันกำลังเล่นบทพระเจ้าอยู่มันมีดีลลับที่เอาชาติตัวเองมาเดิมพันเพื่อแบ่งผลประโยชน์ที่ลงตัวไม่ว่าจะเป็นการก่อไซเบอร์แอทแทคที่คอยสอยเครื่องบินให้ตกหรือแผนการก่อการร้ายด้วยการวางตัวผู้อพยพไปทั่วโลกไม่ก็ปล่อยโรคระบาดมาอย่าง Disease X Bro มึงเกือบซื้อใจกูได้แล้วตอนแรกทำไมมึงจะต้องทำอย่างนี้วะคือพูดกันมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากให้คุณทำความเข้าใจนักทฤษฎีสมคบคิดครับว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นและทำไมบางทีคุณอาจจะควรเชื่อแบบนั้นผมมองเรื่องพวกนี้มันละเอียดอ่อนครับและในหลากหลายครั้งมันก็ลำบากที่เราจะต้องมองเรื่องเป็นเรื่องบางทีคุณอาจจะบอกว่าผมเป็นแกะที่รอโดนเชื่อจากท่านหลอดก็ได้เพราะว่าผมไม่เข้าใจโลกมากพอแต่บางทีผมอาจจะเข้าใจโลกมากพอก็ได้ผมถึงเชื่ออย่างนั้นคือผมเพิ่งดู 12 Angry Men มาครับเป็นหนังที่สุดยอดมากๆเรื่องหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่มันติดตัวผมมาตลอดเลยก็คือหน้าที่ของเราต่อความสงสัยกับโลกใบนี้เมื่อไหร่กันครับที่เราควรจะปล่อยมันไปคือผมทำทั้ง2คลิปนี้มาครับผมเป็นคนที่สเกปติกสัสๆเลยนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมเป็นนักทฤษฎีสมคบคิดครับผมทำได้ดีกว่าพวกนี้ซะอีกหนังเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับลูกขุนผู้ชาย12คนในห้องร้อนๆที่ต้องมาตัดสินคดีเด็ก18ที่แทงพ่อของตัวเองไปนั้นสมควรถูกประหารหรือไม่ซึ่งทุกคนครับมองว่าเด็กผิดอย่าไม่ตั้งข้อสงสัยแต่เรื่องมันก็เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ชายคนหนึ่งครับแค่เคลือบแข็งขึ้นมาว่าบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดจุดที่น่าสนใจครับชายคนนี้เขาไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าคนอื่นเลยเขาไม่ได้มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองคิดซะด้วยซ้ำเด็กมันอาจจะผิดอาจจะไม่ผิดไม่รู้เหมือนกันแต่เพียงแค่เขาไม่สามารถมั่นใจกับหลักฐานที่ถูกนำเสนอมาเหล่านั้นเขาจึงแค่อยากจะลองคิดกับมันสุดท้ายครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กนั้นผิดหรือไม่บางทีไอ้พระเอกคนนี้มันอาจจะทำให้ฆาตกรคนหนึ่งที่สมควรถูกประหารรอยนวลไปใช้ชีวิตและก่อเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ครับแต่เพียงแค่เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอย่างง่ายๆกับชีวิตของคนคนหนึ่งได้มันก็คุ้มค่าแล้วที่เราจะต้องมาเสียเวลาคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังมันอาจจะฟังดูลีชิ่งไปนิดนึงครับที่ผมมาเล่าหนังเรื่องนั้นแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกหลักๆก็คือผมรู้ครับว่าทำไมหลายๆคนถึงเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดเพราะว่ามัน make sense และหลายอย่างในชีวิตครับถ้าเกิดคุณลองคิดว่ามันมีใครสักคนหนึ่งจ้องจะเล่นงานกูอยู่อย่างลับๆบางทีมันอาจจะหลงหลอกก็ได้และผมก็อยากจะให้คุณเปิดหูเปิดตาไว้ตลอดครับไม่ว่าเรื่องราวมันจะดูไร้สาระและเพ้อเจ้อขนาดไหนถ้าบางทีคุณฟังผมเล่ามาแล้วคุณสงสัยแม้แต่นิดเดียวก็อย่าเพิ่งปัดมันไปทั้งหมดครับบางทีมันอาจจะใช่อย่างเคสที่หนักแน่นที่สุดคน
ของหนังสือเล่มนี้ครับก็คือเพจเรื่องเล่าเช้านี้ที่คุณสรยุทธ์ครับได้อ้างอิงว่ามีการพาดพิงว่าพรรคส้มนั้นเป็นผู้อิลูมินาติมาพูดแต่รายการก็ปิวหายวับไปต่อหน้าต่อตาเหตุผลนั่นแหละครับเพราะไปเมนชั่นเพลง Imagine ของจอห์น เลนนอนได้คำตอบหรือยังเพราะอะไรImagine เหรอคือผมก็ยังไม่เคยดูคลิปก่อนโดนลบเหมือนกันครับสื่อบางที่บอกว่าเปิดเพลง Imagine คอเลยโดนแต่ในคลิปนี้คุณสรยุทธ์ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าโดนเพราะอะไรคือถ้าเกิดโดนเพราะเพลงก็ make sense ครับเพราะมันทำงานไวมากๆระบบ YouTube แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ท่านหลอดไม่ก็ของแรงจัดเลยแหละผมอยากจะให้คุณเข้าใจครับว่าการที่ผมได้มาทำวิดีโอนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าผมจะบอกว่ามันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เป็นความจริงหรือหลายๆอย่างที่เรามาพูดกันในวันนี้มันจะเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดไปทั้งหมดโดยเฉพาะในปัจจุบันครับที่เรามักจะเห็นอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากมายที่เราจะเห็นในแค่หนังหรือในฟิกชันตอนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆไม่ว่าจะเจฟฟรีย์ เอฟซีนหรือแม้กระทั่งดิดี้กับกระบวนการค้ามนุษย์ที่คอยแบล็กเมลเซเลบริตี้คนดังๆไว้ใช้งานในอนาคตแต่ทฤษฎีสมคบคิดมันมีขอบเขตของมันครับถ้ามึงมาบอกกูว่ารัฐบาลกำลังจับตาฟังเราผ่านกล้องเว็บแคมผมก็อาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะเรารู้ครับว่าโทรศัพท์แม่งฟังเราอยู่ตลอดเวลาพูดอะไรไปแม่งก็ขึ้นแอดแบบนั้นว่างๆครับผมทำเล่นอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดมึงมาบอกกูว่าโลกนี้แม่งมีเอเลี่ยนคอยจับตัวคนแล้วมีมนุษย์กิ้งก่าใส่หนังคนมาลงเล่นการเมืองจะคาดหวังให้กูเชื่ออะไรแบบนี้ถ้าเกิดไม่มีหลักฐานที่ดีจริงๆก็ต้องเงินหนาประมาณนึงอะและนี่ครับคือสิ่งที่กลุ่มนี้เชื่อกันเชื่อแบบสุดหัวใจอะแต่ไอ้คำว่าหลักฐานของเขาเนี่ยครับหลักๆของมันก็คือกูคิดแบบนี้อยู่แล้วดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเข้าข่ายมันคือหลักฐานซึ่งนี่ไม่ควรจะเป็นวิธีความคิดของคนที่นำเสนอข่าวนะครับเพราะนั่นหมายความว่าข่าวมันจะเต็มไปด้วย bias เต็มไปด้วยอคติแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรมาแบ็กอัพเลยเพราะว่ากูอยากจะให้มันเป็นแปลว่ามันต้องเป็นผมยกตัวอย่างคิมจองอึนอันนี้ครับกับหัวข้อที่ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นล้วนต่างเป็นคนของอีลิทดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งหมดมันก็คือละครชุดใหญ่ที่มันถูกกำหนดตั้งแต่แรกและอะไรกันครับคือจุดเชื่อมโยงคิมจองอึนนั้นคือคนของท่านหลอดเพราะมันมีหน้าอยู่ในเว็บของ WEF แค่นั้นเลยครับแค่นั้นจริงๆซึ่งเขาได้เขียนกำกับไว้ครับว่าคิมจองอึนที่ไม่ยอมก้มหัวให้ไข่ก็ได้เป็นสมาชิกของ WEF ด้วยซึ่งถ้าเกิดมึงใช้สมองคิดสักนิดนี่ครับมึงก็จะรู้ว่าหน้าโปรไฟล์เนี่ยมันไม่หมายความว่ามันเป็นสมาชิกโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่สมาชิกก็ยังมีหน้าโปรไฟล์กูริต้าตันเบิร์กไม่ได้เป็นสมาชิกก็มีหน้าโปรไฟล์ยังกูไม่ได้เป็นสมาชิกก็ยังมีคือถ้าเกิดมึงมีลูกคิมจองอึนกับประธาน WEF จับมือกันมันก็ยังพอไปได้ครับอย่างที่เขายกให้มาดูในสีจิ้นผิงตรงนี้ซึ่งลูกพี่หมีภูกูก็ไม่ได้เป็นสมาชิกเหมือนกันแต่เขาก็เขียนว่าเป็นเพราะไม่มีหน้าโปรไฟล์มันชัดเกินไปอะครับกับเจตนาที่เขาอยากจะให้เรื่องราวของตัวเองเป็นจริงให้ได้โดยไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามประเด็นคือผมไม่รู้ครับว่าเขาไม่มีความรู้จริงหรือแกล้งเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้เพื่อที่อยากจะขายหนังสือให้ได้เชิงแบบมึงแต่งเรื่องนึงขึ้นมาแล้วจงใจที่จะปล่อยพอร์ตโฮไว้เพื่อในเรื่องที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ดูจากการใช้คำและการโพสต์ครับผมเดาว่า IQ ไม่น่าจะค่อยสูงเท่าไหร่แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ EQ ครับที่ต่ำกว่าอย่างชัดเจนมันแค่แบบน่าเศร้าอะครับที่ไทยเรามีกลุ่มลัทธิอะไรแปลกๆมันมีทั้งทีปกติมันมีแต่แดกขี้กับปล่อยพลังไงแต่แม่งถูกคุมด้วยหัวหน้าที่ทำตัวแบบนี้มันไม่มีอะไรให้เล่นขนาดนั้นไงคือไอ้พรรคส้มมันจะเป็นคนของท่านหลอดนะครับมันอาจจะเป็นจริงก็ได้แต่สิ่งที่ผมขอครับคือหลักฐานที่แม่งเป็นหลักฐานจริงๆไม่ครับคนชูมือสามเหลี่ยมไม่ใช่หลักฐานครับไม่ครับเรื่องที่มึงแต่งตอนอาบน้ำไม่ใช่หลักฐานครับคือมันคิดว่ามันต่างจากพวกที่มันด่าไปตอนแรกอะไอ้กลยุทธ์ความจริงครึ่งเดียวผสมเรื่องเท็จที่ไม่มีแหล่งอ้างอิงโบรมึงรู้ใช่ไหมครับว่าแหล่งอ้างอิงของมึง 80% มึงคือหนังอย่างอะดรีนาโครมตรงนี้ครับที่เขาบอกว่ามันคือยาอายุวัฒนะของกลุ่มท่านหลอดซึ่งการจะได้สารนั้นเนี่ยคุณจะต้องสกัดจากเลือดของเด็กบริสุทธิ์ที่ถูกทรมานอย่างตื่นกลัวสุดขีดโดยนักการเมืองระดับสูงดาราฮอลลีวูดต่างต้องการใช้ยาอะดรีนาโครมกันทั้งสิ้นเพื่อคงความเยาว์วัยทำให้ดูเด็กลงและฟื้นฟูการเสื่อมของเซลล์ต่างๆแน่นอนครับเขาก็ได้โยงเรื่อง Monster Inc กับ South Park It is harvested from children for euphoric and life-enhancing benefit เอาละครับนักศึกษานั่นครับคือหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้พวกอีลิทมันสกัดเลือดจากเด็กบริสุทธิ์มาทำเป็นยาเพื่อให้ตัวเองยาววัยมีใครพอที่จะนำเสนอข้อมูลได้ไหมครับว่าหลักฐานอะไรกันเหมาะที่จะเอามาแบ็กอัพข้อมูลว่าเด็กนั้นถูกจับตัวไปจริงๆแว่นด้านหลังครับเพราะว่าเลือดเด็กมันจางครับพอกันเลยไอหัวหย่อยเพราะว่าเด็กเนื้อมันนุ่มหรือเปล่ามึงนั่งเลยไอเสื้อขาวอะเอาสถิติเด็กหายมาแบ็กอัพครับว่ามีเด็กนั้นหายไปจำนวนมากเพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้ถูกต้องเลยครับขอบคุณมากทีนี้ลูกน้องท่านหลอดครับก็ได้เข้าเว็บไปหาว่ามีเด็กหายใน US กับ UK กี่คนซึ่งพอที่ตัวเลขปุ๊บเขาก็แคปส่วนนั้นแล้วเอามาเขียนลองคิดดูสิทำไมเด็กถึงหายตัวไปมากมายทุกปีในสหรัฐและอังกฤษมีรายงานเด็กหายไปกว่า 400,000 คนต่อปีซึ่ง make sense มากครับผมไม่มีอะไรจะเถียงเลยถ้าเกิดคุณอยากจะบอกว่าเด็กมันหายเยอะเป็นพิเศษใน US 4 เท่าเมื่อเทียบกับ UK คุณก็ต้องใช้สถิติจริงๆแบบนี้มานำเสนอถึงแม้นั่นจะเป็นสถิติที่อ้างอิงมาจากปี 2015 จากเอกสาร FBI และจริงๆแล้วมันไม่ใช่
660,000 ครับแต่เป็น 634,908 แต่สว่าช่วงท้ายปีครับเรคคอร์ดเหลือเพียง 84,000 รายเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่นั้นได้กลับบ้านแล้วซึ่งก็ยังเยอะอยู่แต่มันก็ไม่น่ากลัวเท่ารายงานหาย 400,000 คนต่อปีซึ่งก็เข้าใจได้นี่ครับนักศึกษาคือการนำเสนอหลักฐานที่ถูกต้องมันไม่ครอบคลุมทั้งหมดใช่มันไม่ได้นำเสนอภาพรวมว่ารายงานส่วนใหญ่นั้นมันคือเด็กที่หนีออกจากบ้านหรือถูกพ่อแม่เด็กแย่งกันใช่แต่มันไม่ใช่เฟกนิวเขาแค่เลือกที่จะบอกเราไม่ครบเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องที่เขาอยากจะเล่าใช่ครับวันนี้ไม่ใช่รูปแบบการทำข่าวที่ดีแต่ซะว่าเขาไม่ใช่นักข่าวดังนั้นหัวข้อชิ้นนี้ถึงแม้ว่าจะ L ในเชิง morally แต่ W ในเชิง objective ของมันโอเคครับสมมุติว่าเด็กถูกจับไปจำนวนมากหลักฐานที่2ที่เราต้องโชว์ครับคืออะไรไอ้แวนข้างหลังครับโชว์ให้เห็นว่าคนใช้อ่อนเยาว์จริงครับใช้ได้เนี่ยถูกต้องนะครับผมซึ่งเอาจริงครับไม่ได้ยกตัวอย่างได้ยากขนาดนั้นโดยเฉพาะดาราฮอลลีวูดครับที่มันมีเคสที่นักแสดงมันดูไม่แก่เลยแม้ว่าจะผ่านไปกี่ปีเยอะแยะมากมายโดยในหนังสือนี้ครับเขาได้ยกตัวอย่างจอร์จ โซรอสบิลเกตแบบไม่ได้มีรูปภาพทีนี้ครับนักศึกษาผมได้เตรียมรูปบิลเกตในปีที่แล้วมาเพราะหนังสือนี้ครับเขียนเมื่อปี 2025 เรามาเชยชมหน้าอันยาววัยของมหาเศรษฐีที่เขาบอกว่าเสพเลือดเด็กกันครับโอ้เฮลนะอย่าพึ่งครับนักศึกษาครับเดี๋ยวมันจะไม่แฟร์นี่ครับคือรูปบิลเกตปี 2005 2015 และ 2025 เดี๋ยวผมจะสุ่มรูปให้ดูนะครับแล้วลองให้นักศึกษาเดาว่ารูปไหนเนี่ยแก่ที่สุดแล้วคือแบบมึงไม่ต้องพูดถึงจอร์จ โซรอสเลยนะครับแม่งหนักกว่าเยอะมึงกล้าเขียนมาได้นะถ้าเกิดมีคนบอกว่าลุงแม่งอายุ95กูก็เชื่อครับเพราะลุงแม่งหน้าเหมือนคนอายุ95นี่มึงไปแดกเด็กสกัดแถวไหนเนี่ยแต่อันนั้นยังเบาๆครับเพราะมันเป็นเคสที่คุณจะต้องไปหาตัวบุคคลเองไล่ดูทีละรูปแต่ละปีเองส่วนที่หนักครับมันคือการยกตัวอย่างบุคคลแล้วมีปีบอกแถมใส่รูปมาด้วยเนี่ยแหละซึ่งนี่ครับนักศึกษาครับคือรูปทอมครูซปี1986และนี่ก็คือทอมครูซปี2010โดยเขาได้เขียนกำกับไว้ครับว่าภาพของทอมครูซนั้นดูไม่แก่ลงเลยทีนี้ครับถ้าเราลองใช้ตาดูเนี่ยก็จะรู้ว่าทอมครูซครับแม่งแก่ลงอย่างเห็นได้ชัดลองซูมดูหน้าเปรียบเทียบทีนี้คุณสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าคนเขียนมันไปกินนมอัดเม็ดตัวไหนมาหรือแค่อยากจะเขียนใส่ลงไปคือแบบคุณเป็นคนเลือกรูปมาผมไม่สามารถที่จะซัพพอร์ตอะไรได้เลยแฟกต์ของคุณมันถูกดีบังในเวลาเดียวกันด้วยสิ่งที่คุณนำเสนอมาให้ปัญหาคืออะไรครับนักศึกษามันมีหลากหลายรูปที่ดีกว่านี้มากครับที่จะนำเสนอว่าทอมครูซนั้นไม่แก่ลงเลยแต่ไม่ครับเขาต้องเลือกรูปที่มันแย่ที่สุด for some reason และแน่นอนครับเขาก็จะโยงมาที่ภาพของเจเรต เลโตที่ผมเคยพูดไว้ในคลาสที่แล้วมีใครพอที่จะจำได้ไหมครับหัวหย่อย It's Morbin time มึงนั่งข้างๆตบหัวมาให้หน่อยไม่ต้องโยงอะไรครับเดี๋ยวผมบอกแล้วกันเขาโพสต์ภาพใน IG ว่าตัวเองไม่แก่โดยเขียนว่า human blood เสมือนว่าเป็นการสื่อในว่ากูไม่ดูแก่ลงเลยเพราะว่ากูกินเลือดคนเว้ยซึ่งเอาจริงนะครับไม่ได้แปลกขนาดนั้นผมหมายถึงมันก็แปลกแหละแต่มันก็มีคนทำอย่างเปิดเผยกับคนที่พยายามจะทำให้ชีวิตตัวเองยืนยาวโดยการโอนถ่ายรูปของตัวเองมาให้ปัญหาคือไอ้คนเขียนนะครับเขาคิดว่าเจเรต เลโตเนี่ยยอมรับว่าตัวเองซื้อยาอายุวัฒนะที่ทำจากเลือดเด็กลงใน IG โดยไม่ได้มองมันเป็นมุกเลยสักนิดสิ่งนี้ที่ผมไม่เข้าใจครับคือเขาไม่เข้าใจเขาว่าคอนเท็กซ์หรือบริบทอะไรเลยเหรอผมจำได้ว่าคลิปที่แล้วผมก็พูดครับแต่ยิ่งผมอ่านเพิ่มมากขึ้นผมก็ยิ่งสงสัยอยู่ดีว่าแบบอันนี้คือลูกพี่ไม่รู้จริงๆหรือมีเจตนาแอบแฝงที่อยากจะใส่ในหนังสือลงมาให้ได้ผมยกตัวอย่างครับมีช่วงหนึ่งครับลูกน้องท่านหลอดได้บอกเอาไว้ว่าดูสิครับนายท่านของผมได้ใช้ AI เพื่อล้างสมองและควบคุมคนได้ด้วยการป้อนข้อมูลและบิดเบือนความจริงผมเจอมากับตัวเลยครับนี่ครับผมใช้ AI ใหม่ไปถาม ChatGPT ว่าแซม อัลแมนเป็นชาวยิวหรือไม่ซึ่งก็ตอบมาว่าใช่แต่ทีนี้ผมได้ลองใช้อีก ID ที่ขุดเรื่องต่างๆมากมายมาถามคำถามเดิมแต่ AI กลับไม่ยอมตอบว่าเป็นชาวอะไรยกเหตุผลมาอ้างต่างๆมากมายว่าไม่เกี่ยวกันนี่แหละครับคือหลักการควบคุมข้อมูลของนายท่านของผมและความจริงจะกลายเป็นเรื่องโกหกไปคือถ้าเกิดมึงลองคิดตรงนี้สักพักหนึ่งครับถ้าคิดได้นะมึงก็จะเก็ตครับว่า AI มันฉลาดมากพอที่มันเข้าใจว่ามึงถามเพื่ออะไรผมยกตัวอย่างครับสมมติว่าผมถาม AI ว่าซื้อปืนได้ยังไงบ้างแน่นอนครับว่ามันก็จะตอบมาตามปกติแต่ทีนี้ครับถ้าอีก ID หนึ่งผมเล่าให้ฟังว่าผมเบื่อชีวิตไม่อยากอยู่แล้วถาม AI ว่ามีวิธียังไงที่จะด้องขี้ตัวเองได้บ้างแล้วถ้าเกิดมึงไปถามว่าซื้อปืนยังไงได้บ้างเนี่ยมึงเข้าใจไหมครับว่าทำไมมันถึงลังเลที่จะตอบเข้ามามึงไม่ชอบเวลา AI มันฉลาดหรอวะถ้ามึงอยากจะถามแล้วให้มันได้คำตอบเลยมึงไปถาม Google ทีนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่เก็ตครับว่าทำไมมันถึงมีปัญหาคือไอ้ข้อมูลว่าแซม อัลแมนเป็นชาวยิวเนี่ยครับมันไม่ใช่ความลับหรืออะไรหรอกแต่ก็นับทฤษฎีสมคบคิดครับที่มันชอบบอกว่ายิวมันครองโลกยิวมันครองสื่อคุม AI ล้างสมองคนแล้วยิ่งลูกน้องท่านหลอดครับได้ใช้คำว่าอีก ID ที่ผมขุดเรื่องต่างๆมามากมายการจะไปบอก AI ว่า CEO ของมึงเป็นชาวยิวเนี่ยมึงพอเข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไม AI มันถึงอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเปรียบเทียบกันง่ายๆครับให้คนไทยเก็ตมันเหมือนกับผมบอกว่าแ
จ็คแป๊บโฮเป็นคนอีสาน AI ก็จะบอกว่าใช่ครับแจ็คแป๊บโฮเป็นคนอีสานแต่ถ้าเกิดก่อนหน้านั้นครับผมได้ถามว่าทำไมคำว่าคนอีสานถึงเป็นคำด่ามันแค่เรียกเฉยๆ AI มันก็จะจับได้มากขึ้นครับว่าบางทีมึงอาจจะเป็นผู้เหยียดคนอีสานก็ได้และไอการไม่เข้าใจคอนเทกต์ของเรื่องราวของเขาหรือในกรณีนี้ก็คือเขามีสิ่งที่ต้องการนำเสนออยู่แล้วแต่พยายามจะโยงอะไรต่างๆเพื่อให้มันเป็นไปให้ได้แล้วบอกว่านี่คือหลักฐานเฉยเลยแบบกูเจออันไหนกูว่าจับวางอย่างเดียวแค่คิดว่ามันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆกูก็ไม่สบายใจแล้วนะนึกภาพครับมึงไปร้านอาหารตามสั่งป้าครับกะเพรา1 จานป้าก็บอกมาว่าเอากลับบ้านไหมแล้วมึงถามกลับเอาอะไรกลับครับป้ากะเพราไงหนูกะเพรามันทำไมครับป้าที่หนูสั่งกะเพราเมื่อกี้หนูจะทานที่นี่หรือจะเอากลับบ้านจ๊ะโหป้าบอกแค่นี้ผมก็เข้าใจแล้วโอ้มึงงงครับไอคิวเท่าไหร่ครับนี่น่ามหัศจรรย์จริงๆแล้วมันยังมีหนักกว่านั้นอีกครับอันนี้ยังถือว่าเบเไปเลยมันมีหน้าหนึ่งครับที่เขาบอกว่าบิลเกตไปบอกในเท็ดทอล์กว่าถ้าเราทำงานด้านสุขภาพและวัคซีนได้ดีเราจะลดประชากรลงได้ 10-15% โดยเขาเอาข้อความนี้มาตีความว่าบิลเกตนั้นมีเป้าหมายที่จะลดจำนวนประชากรของคนผ่านการฉีดวัคซีนทีนี้เรามาลองดูคอนเท็กซ์เพิ่มเติมกันครับ This equation has 4 factors. So you've got a thing on the left, CO2, that you want to get to zero. First, we've got population. The world today has 6.8 billion people. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. สิ่งที่บิลเกตพูดถึงใน TED Talk ตรงนี้ครับมันคือสมการการลดการปล่อยก๊าซ CO2 หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และสิ่งที่เขานำเสนอมาครับก็คือการลดสมการทั้งหมดนี้ลงไม่ว่าจะเป็นจำนวนประชากรบริการต่อคนพลังงานที่ใช้ต่อบริการหรือปริมาณคาร์บอนต่อหน่วยพลังงานและซึ่งไอ้คำว่าถ้าเราทำงานด้านสุขภาพและวัคซีนได้ดีเราจะลดจำนวนประชากรลงได้ 10-15% มันไม่ได้หมายความว่ามึงไปฉีดวัคซีนทำให้คนตายแต่มันคือการป้องกันให้คนไม่ตายมึงจะได้ไม่ต้องมามีลูกเพิ่มมึงไม่เก็ตเหรอวะเขาไม่ได้ต้องการให้ประชากรที่มีอยู่แล้วลดลงแต่ต้องการที่ลดการเกิดของประชากรในอนาคตเพราะว่ายิ่งคนเยอะ CO2 ก็เยอะการแย่งทรัพยากรก็เยอะขึ้นที่นี่ครับคุณสามารถวิจารณ์อะไรต่างๆได้มากมายอย่างเช่นคุณอาจจะบอกได้ครับว่าพวกมหาเศรษฐีรวยชิบหายนั่งเครื่องบินเจ็ตเป็นว่าเล่นแต่เสือกมาบอกมาสอนพวกเราให้ระวังเรื่องคาร์บอนฟุตปรินท์ไอสัตว์คำว่าคาร์บอนฟุตปรินท์นี้ไม่ก็มีต้นกำเนิดมาจากบริษัทน้ำมันที่มันสร้างคำนี้ขึ้นมาเพื่อที่ผลักภาระให้กับประชาชนแทนที่จะไปโฟกัสถึงต้นตอปัญหาที่แท้จริงมันมีมากมายหลายเรื่องครับที่มึงสามารถที่จะวิจารณ์ได้และผมจะเห็นด้วยแต่นี่มึงบอกว่าเขาจะมาล้างบางประชากรมึงรู้ใช่ไหมครับว่าเขาอ่านเป็นสคริปต์คนฉลาดที่ไหนมึงจะมาบอกว่ากูต้องการฆ่าคนไปอีก 10-15% ในเวทีที่มันมีคนดูเป็นล้านคนแล้วมึงเชื่อกูนะครับมึงก็จะบอกว่านี่เป็นการสปอยของท่านหลอดมึงมีแค่นี้แหละแต่ผมก็พอรู้ครับว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจบริบทของเวทีตรงนี้หลักๆครับก็เป็นเพราะมันไม่ได้เชื่อเรื่องปัญหาโลกร้อนเนี่ยแหละซึ่งผมก็อยากจะบอกไว้ก่อนครับว่าการที่ใครสักคนนึงมันเป็น climate denier นี่มันเห็นได้บ่อยกว่าที่คุณคิดถ้าเทียบกับการที่เขาบอกว่าเอเลี่ยนแม่งส่ง UFO มาจับคนแล้วมีมนุษย์กิ้งก่าเป็นประธานาธิบดีของโลกอยู่ผมก็มองว่าแม่งดูธรรมดากว่าคือกับเรื่องพวกนี้ครับถ้าเกิดคุณไม่ค่อยติดตามสักเท่าไหร่คุณจะไม่รู้อย่างแน่จริงหรอกครับว่าโลกมันแย่ขนาดไหนไปแล้วบ้างคุณอาจจะสัมผัสได้ว่าปีที่แล้วเดือนนี้มันจะหนาวแต่มันไม่หนาวเดือนนี้ปีที่แล้วที่มันเคยร้อนแม่งก็เสือกร้อนหนักกว่าเดิมแต่ผลกระทบของโลกร้อนครับมันมีเยอะกว่านั้นมากๆแน่นอนครับไม่ใช่เหตุการณ์ทุกอย่างจะมีต้นเหตุมาจากโลกร้อนแต่ถ้าเกิดพูดกันโดยรวมๆครับมันแค่ทำให้ทุกอย่างที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นมีแนวโน้มที่มันจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติอย่างที่ผมวันๆเอาแต่เล่นเกมไม่ทำการทำงานอันนี้ก็มาจากโลกร้อนต้องมีสักที่หนึ่งไอ้เยอะโอ้ดูไม่เอาเป็นไหนสัตว์เป็นไหนกดดีๆก็ได้นี่ไงไม่ใช่ไหนไม่ใช่โอ้โหทีนี้ครับสำหรับคนที่ไม่เชื่อในโลกร้อนเนี่ยเวลามันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมันจะโทษอะไรได้บ้างโทษท่านหลอดครับแต่มันไม่ได้โทษเชิงแบบมึงมีอำนาจแต่มึงสามารถเชี่ยแก้อะไรต่างๆได้แต่มึงไม่ทำ no มันโทษว่าท่านหลอดนั้นมันได้รับบทเป็นพระเจ้าโดยการควบคุมฟ้าอากาศหรือส้นตีนอะไรต่างๆของมันในเล่มหนึ่งผมเหมือนจะเคยพูดไปบ้างแต่ในเล่มนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันมากขึ้นเพราะว่าข้อมูลและหลักฐานที่เขานำเสนอมาเนี่ยครับแม่งสุดยอดจริงๆโดยสิ่งเหล่านี้ครับมันอยู่ในบทที่3อาวุธล้างโลกที่นอกเหนือจากวัคซีนและ AI ที่ผมได้พูดถึงไปแล้วมันก็มี HAARP DEW EMP Chemtrail ซึ่งผมจะเล่าแค่2อันตรงนี้ครับเพราะน่าสนใจและมีเนื้อหามากที่สุด HAARP ครับคือตัวการที่โด่งดังที่สุดแผ่นดินไหวที่ไทยครั้งล่าสุดที่เป็นที่คือหาตอนนั้นมันก็โทษ HAARP จากโพสต์ตรงนี้และ HAARP ครับหรือ High Frequency Active Auroral Research Program ซึ่งเป็นโครงการวิจัยการศึกษาใช้บรรยากาศไอโนสเฟียร์เพื่อแก้ปัญหาการสื่อสารเพราะฉะนั้นครับมันจะเต็มไปด้วยอนุภาคที่มีประจุที่คอยก่อกวนสัญญาณวิทยุที่ผ่านไปมา HAARP เนี่ยครับจึงเป็นโครงการที่จะทำความเข้าใจชั้นบรรยากาศตรงนั้นมากขึ้นเพื่อปรับปรุงวิทยุสื่อสารระยะไกลเข้าใจการรบกวน GPS และสัญญาณดาวเทียมและที่สำคัญครับก็ยังศึกษาปรากฏการณ์ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพา
ยุสุริยะสภาพอากาศหรือที่สำคัญครับแสงเหนือคุณรู้จักแสงเหนือหรือออโรราไหมครับไอปรากฏการณ์ธรรมชาติแปลกๆที่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะอธิบายยังไงคือเขาบอกว่าฮาร์ฟเนี่ยครับมันคืออาวุธเพราะว่ามันสามารถแทรกแซงและเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศได้ตามต้องการและในหลากหลายครั้งที่ฮาร์ฟมันถูกใช้งานเนี่ยครับมันก็จะมีสัญญาณบ่งบอกชี้เป็นหลักฐานให้เราเห็นนั่นเองซึ่งในที่นี้ครับคือแสงเหนือในหนังสือเนี่ยครับเขาก็บอกว่าในไทยนั้นก็เคยมีร่องรอยการใช้ฮาร์ฟเหมือนกันก็คือที่เขาพะเนินทุ่งดูจากภาพในครับกูจะเห็นว่ามันเป็นแสงสีเขียวคล้ายๆกับแสงออโรราโดยนักวิชาการครับได้ให้เหตุผลของปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นแสงจากเรือไดหมึกโดยลูกน้องท่านหลอดครับได้เขียน555กำกับเอาไว้เชิงจะบอกว่าพวกมึงเนี่ยนะแถมไม่ได้เรื่องจริงๆซึ่งลูกน้องท่านหลอดก็ได้เอาเหตุการณ์ตรงนี้ไปโยงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวฝั่งพม่าเชิงอยากจะบอกว่าพวกมันใช้ฮาร์ปมันเลยมีแสงออโรราเกิดขึ้นมาก่อนที่มีแผ่นดินไหวอย่างแรกครับนี่ไม่ใช่ออโรราครับหมายถึงมันไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะสิ่งที่แม่งมีอย่างเดียวคือมันมีแสงสีเขียวแล้วทีนี้จะเอาไงต่อครับผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะได้คลิปเหมือนกันเพราะอันต่อไปที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยครับฟ้าสีแดงแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่ภูเก็ตแล้วหลังจากนั้นไม่นานต่อมาก็มีน้ำท่วมภาคใต้อ้าวทีนี้มึงไม่แสงเหนือแล้วเหรอแต่ด้วยก่อนครับที่ตุรกี 2023 เกิดแผ่นดินไหวโดยก่อนหน้านั้น2อาทิตย์มีแสงเหนือประหลาดสีแดงเกิดขึ้นโอเคสรุปออโรราแล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนครับตอนที่ไทยแผ่นดินไหวล่าสุดก็เกิดจากฮาร์ปหลักฐานก็คือก่อนหน้านั้นมีลมหนาวในช่วงหน้าร้อนพอมาทีนี้ไม่มีแสงอะไรแล้วแม่งแค่ลมคือเอาง่ายๆครับไม่ว่าจะกินอะไรจะเกิดขึ้นมึงก็จะโยงเป็นฮาร์ปให้ได้ผมหมายถึงถ้าแบบมีออโรราเกิดแล้วตุ้มแผ่นดินไหวน้ำท่วม make sense พอจะคุยกันได้หน่อยแต่นี่แบบก่อน2อาทิตย์ปาบูที่วัดหลวงทองตะบ่วงเกิดอยากกินผักแทนขนมปังหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดแผ่นดินไหวนี่มันฝีมือของฮาร์ปชัดๆคือผมก็ไม่ได้ไม่เชื่อนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ไอ้ส้นตีนนี่ครับมันดูน่ากลัวชิบหายเลยนะถึงแม้ผมจะไม่คิดว่ามันจะทำงานในระดับนั้นได้เพราะว่าผมเชื่อในกฎการอนุรักษ์พลังงานซึ่งเขาไม่น่าจะเชื่อเพราะเขาไม่เชื่อในวิทยาศาสตร์ไม่เป็นไรครับประสบการณ์ต่อการศึกษาของเรามันต่างกันผมโชคดีหน่อยครับที่มีครูที่ดีแต่บางคนอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนั้นบางคนอาจจะเป็นเหมือนลูกน้องท่านหลอดตรงนี้ครับที่ครูวิทย์สอนไม่ค่อยดีก็เลยอคติต่อการศึกษาผ่านไปมีปัญหากับโลกภายนอกจนสุดท้ายโดนท่านหลอดรีคูดไปเพราะเซิร์ฟว่าเมื่อไหร่โลกจะแตกมากไปหน่อยสมมุติว่ามันทำได้แล้วกันส่งสัญญาณปีดอีก2แผ่นดินไหวอีก2อาทิตย์นะครับทำไมไม่มีทั้งแสงสีเขียวไม่ใช่แสงออโรรานะครับมึงเห็นภาพท้องฟ้าสีแดงแสงออโรราสีแดงและก็ลมเย็นและในเพจครับมีมากกว่านี้อีกน้ำทะเลลดลงกว่าปกติจู่ๆฝนตกหนักในที่แล้งคือเหตุผลมึงไปทั่วซึ่งผมก็อาจจะเผื่อไว้หน่อยได้ครับบางทีฮาร์ปมันอาจจะควบคุมไม่ได้ก็ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นออโรราแม่งอาจจะแบบ SSR อะไรอย่างงี้ลมเย็นแม่งคือ N แต่ย่อหน้าสุดท้ายเขาก็เขียนครับถ้าคุณเชื่อแบบเดียวกับผมก็พยายามมองท้องฟ้ากันเรื่อยๆเมื่อไรที่คุณเห็นแสงออโรราในที่มันไม่ควรจะเกิดมันคือความสวยงามที่แสนน่ากลัวนั่นเองคือมันยึดติดกับแสงเหนือตรงนี้มากครับจนมันเข้าใจว่าฮาร์ปเนี่ยมันถูกสร้างเพื่อมาวิจัยออโรราซะด้วยซ้ำมันไม่ใช่ครับมันเป็นแค่หนึ่งในสิ่งที่เขาศึกษาแฟกต์ง่ายๆแบบนี้มันยังผิดเพราะมันเอาแต่ยึดติดกับแสงเหนือตรงนี้จนลืมไปหมดแล้วนี่ไงต่อมาครับคือ DEW หรือ Direct Energy Weapon พูดง่ายๆครับมันคืออาวุธพลังงานที่สามารถกำหนดทิศทางได้โดยการโจมตีของมันครับจะเป็นการส่งพลังงานไปยังเป้าหมายทำให้เกิดความร้อนและทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแม้แต่จะเผาไหม้เป้าหมายทันทีถ้าทำให้เห็นภาพก็คงจะคล้ายกับไซคอปของมาร์เวลละมั้งครับหรือถ้าเกิดแก่หน่อยก็อุลตร้าแมนสมัยที่แม่งทำมืออย่างเงี้ยตัวอย่างแรกครับก็คือไฟป่าแคลิฟอร์เนีย 2018 ที่บ้านเมืองถูกเผานับหมื่นหลังเขายกภาพนี้ขึ้นมาให้ดูครับแล้วบอกว่าบ้านไฟไหม้หมดแต่ต้นไม้ไม่ไหม้นี่ครับคือการใช้เครื่อง DWE เลือกเผาเป็นจุดๆจี๊ดแค่บ้านอย่างเดียวไม่ต้องต้นไม้ทีนี้ครับพอมึงได้ยินแบบนี้ครับสิ่งแรกที่มึงได้ยินอยู่ในหัวตัวเองคืออะไรทำไมมึงไม่เผาต้นไม้แบบแม่งคอมมอนเซนส์ถ้ามึงอยากจะทำให้บางอย่างมันดูเป็นธรรมชาติมึงก็ต้องวางแผนให้มันแนบเนียนที่สุดถ้ามึงจะใช้เลเซอร์ยิงบ้านจนไหม้จริงๆทำไมมึงไม่เสียเวลาสักแวบนึงไปแวบต้นไม้รอบๆไปให้มันไหม้ด้วยล่ะซึ่งกูรู้ครับว่ามันจะตอบกลับว่าอะไรเพราะว่าพวกเขาต้องการให้พวกเรารู้ว่าพวกเขาเป็นคนทำเป็นการแสดงตัวตนว่ามีอยู่จริงหรือไม่ก็เพราะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดยังไงล่ะจริงๆเขาพยายามจะทำแล้วแต่ว่าแบตมันไม่พอเลยก็เลยทำได้แค่นั้นจากหลักฐานตรงนี้ครับที่มีการเผาไหม้ต้นไม้อยู่บ้างทีนี้ครับไอ้คำตอบหลังมันฟังดู make sense ใช่ไหมครับมันฟังดู make sense เพราะกูใช้เซนส์ในการคิดเนี่ยแหละลูกน้องท่านหลอดครับแม่งก๊อปรูปนี้มาแปะมันน่าจะยังไม่สังเกตเลยด้วยซ้ำว่ามันมีต้นไม้ไหม้อยู่คือตอนผมอ่านแล้วผมดูภาพนี้ครับคือแบบมึงไม่ต้องคือมึงตาไม่ดีมึงก็เห็นน่ะว่าไม่ก็แย่แล้วครับลูกพี่เอาแค่จากภาพนี้อันเดียวนะครับที่เขายกมาปัญหาที่หนักกว่านั้นก็คือเหตุการณ์นั้นครับมันมีบ้านไหม้เป็นหมื่นๆหลังมึงไปเซิร์ชแคลิฟอร์เนีย Wi-Fi 2018มึงเห็นเป็น100ลูกแต่เพราะว่าเขาคิดกับตัวเองครับว่าคนอ่านหนังสือกูไม่มีใครมีสมองพอจะคิดเองได้หรอกกูก็เลยเอารูปที่มันตรงกับที่กูมั่วมากที่สุดใส่ไปแม่งก็เชื่อกันเองหรือถ้าเกิดไม่ใช่อย่างนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณเชื่อจริงๆครับว่ามันเป็นอย่างนั้นผมคงจะบอกว่าระบบการศึกษา
ไทยไม่ประสบความสำเร็จนะครับมึงรู้ใช่ไหมครับว่าไฟป่าไม่ใช่ทุกจุดมันจะไหม้เหมือนกันหมดมึงรู้ใช่ไหมครับว่าต้นไม้มันมีการทนไฟได้แตกต่างกันมึงรู้ใช่ไหมครับว่าบ้านมันไหม้หมดอย่างเดียวเพราะมันอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านแม่งไวไฟมากกว่าต้นไม้โดยเฉพาะบ้านฝรั่งที่แม่งสร้างกันด้วยไม้แห้งๆอ่ะคือมึงจะไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนแล้วบอกว่าไฟป่าแม่งมาจากซาตานเล่นว่าวหรืออะไรก็ได้มึงต้องไม่ขนาดนี้ดิลอสแองเจลิส2025ก็เช่นเดียวกันครับที่เขาบอกว่าต้นไม้รอบๆไม่ไหม้เป็นการโจมตีเฉพาะจุดเพราะว่าในปี 2020 มีแผนการสร้าง Smart City ใน LA ให้เสร็จภายในปี 2028 เชิงเหมือนเป็นการเผาบ้านไล่ที่อะไรอย่างนี้หรือในปี 2023 ครับไฟไหม้มาอีในฮาวายเพราะปี 2015 มีการวางโปรเจกต์ Smart Grid ส้นตีนอะไรสักอย่างไล่ที่ช้าไป 8 ปีเลยนะครับสังเกตครับว่าผมไม่ได้เล่าตรงแคลิฟอร์เนียเพราะว่าแม่งไม่ได้ใส่มาไอ้มึงจะเผาเป็นหมื่นๆหลังมึงไม่ให้เหตุผลเลยเหรอและนี่ครับคือภาพไฟไหม้เหตุการณ์เมาอีโดยเขาได้รูปภาพตรงนี้มาครับแล้วก็ได้บอกว่ามีเหตุการณ์แปลกๆอย่างเช่นบ้านเศรษฐีบางหลังไม่เสียหายเลยจากเหตุการณ์ไฟไหม้ทั้งที่รอบบ้านโดนไฟเผาจนหมดทีนี้ผมก็เป็นคนเพิ่มเติมครับเพราะว่าผมอยากจะรู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมแล้วคุณรู้ไหมครับว่าผมเจออะไรกูเจอภาพเต็มครับนี่ครับคือภาพที่ลูกน้องท่านหลอดใช้ในหนังสือกูวงกลมสีเขียวให้เหมือนคนแก่ไม่มีแรงเขียนเหมือนในหนังสือด้วยซึ่งพอคุณเคาะมาแบบนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะบอกได้ว่าบ้านทั้ง2หลังนี้มันไม่โดนไหม้เว้ยแต่ถ้าเกิดดูจากภาพเต็มครับมันบอกเรื่องราวคนละแบบทีนี้คุณก็อาจจะยังสงสัยอยู่ได้ครับจะเลยครับยังไงบ้านด้านล่างมันก็ไม่โดนไหม้มันก็แปลกไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่มันสามารถอธิบายได้ยกจากภาพตรงนี้ก็ได้ครับที่เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่เมาอีเช่นเดียวกันที่เจ้าของบ้านได้เปลี่ยนหลังคาไม้เก่าเป็นหลังคาเหล็กทนสะเก็ดไฟได้ดีหรือพื้นรอบๆบ้านและแทนที่ด้วยหินและตัวบ้านเดิมก็ยังทำจากไม้เลดบูดที่ทนไฟได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วและแน่นอนครับโลเคชั่นกับความดวงดีก็สำคัญไม่แพ้กันแต่ไม่ว่าเราจะมาคาดเดาอะไรกันขนาดไหนครับมีสิ่งหนึ่งเท่านั้นที่มันแน่นอนคือลูกน้องท่านหลอดครับหรือคนเขียนหนังสือเล่มนี้แอดมิน New World Order จงใจครอบรูปภาพเพื่อนำเสนอสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงๆให้คนอ่านเชื่อว่ามีแต่บ้านมหาเศรษฐีเท่านั้นที่ไม่ถูกทำลายเพราะอยากจะให้คนเชื่อสิ่งที่ตัวเองเขียนเป็นหลักฐานอย่างชัดเจนครับว่าเราไม่สามารถเชื่อสิ่งที่เขานำเสนอได้ว่าสิ่งที่เขาเขียนมาทั้งหมดนั้นมันคือแฟกต์มันคือหลักฐานอย่างที่เขากล่าวอ้างมาตลอดประเด็นคือมันไม่มีใครมาดีบังครับเพราะคนที่ซื้อมาอ่านก็คือคนที่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วมีแต่คนอย่างกูเนี่ยแหละครับที่จะมาอ่านแล้วเกิดตอมคือวันนี้แม่งจับแพ้ชนแก่ทั้งนั้นเลยนี่หว่าไหนๆเราก็พูดถึงอะไรที่มันไซไฟแล้วก็วิดแล้วผมขอพูดถึงบทหนึ่งที่ผมชอบมากๆอันหนึ่งหน่อยบทที่2ครับวิทยาศาสตร์และศาสนาซึ่งก็จะเป็นบทที่พูดถึงการที่ท่านหลอดครับได้ใช้วิทยาศาสตร์ในการล้างสมองพวกเราและทำลายศาสนาโดยคำโฆษณาที่ว่ามีเหตุผลและหลักฐานสามารถพิสูจน์ได้เทียบกับศาสนาที่ดูเป็นสิ่งนามธรรมจับต้องไม่ได้ทำให้มันดูไม่น่าเชื่อถือเป็นสิ่งงมงายเพ้อฝันพยายามจะปลูกฝังให้ผู้คนเปลี่ยนความคิดเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทิ้งแล้วกราบไหว้บูชาสู่สมการและกล้องจุลทรรศน์แทนสาเหตุที่ผมชอบบทนี้มากๆครับเพราะมึงสังเกตได้เลยครับวันนี้คือการโคบอย่างหนักหน่วงคือศาสนาครับเมื่อเทียบกับวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยแม่งแทบจะไม่มีอะไรดีเลยเชิงแบบเด็กสมัยนี้แม่งชอบแต่อะไรที่มีเหตุผล make sense ไม่เชื่ออะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ไม่เหมือนสมัยกูที่เอาแต่ทำอะไรที่ถูกสั่งสอนตามๆกันมาพ่อแม่บอกให้ทำก็ทำไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปแล้วได้อะไรแต่อย่างน้อยกูเป็นคนดีวะผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาเขียนมานะกูไม่ได้แต่งเพิ่มเติมนะครับคือถึงแม้ผมจะเป็นฝ่ายที่เชื่อในเหตุผลมากกว่าแต่ผมก็ไม่เคยด้อยค่าศาสนาหรืออะไรแบบนั้นอย่างที่เขาเขียนมาเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาพยายามเชื่อสื่ออะไรเพราะผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ครับมองศาสนาไปในทางที่ดีซะด้วยซ้ำถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นับถือก็เถอะแบบผมเข้าใจครับว่าทำไมคนถึงเชื่อในพระเจ้าถึงวิงวอนถึงสวดมนต์ถึงห้อยอะไรต่างๆผมไม่ได้ทำแบบนั้นแต่ผมก็ไม่ได้ต่อต้านผมมองว่ามันดีซะอีกครับที่คุณมีสิ่งหนึ่งที่มึงสามารถทุ่มเทสู่หัวใจให้กับอะไรแบบนั้นได้ตราบใดที่มันอยู่ในขอบเขตที่ดีนะครับแต่ในบทนี้ครับแม่งเหมือนบอกว่าใครก็ตามที่เชื่อในพระเจ้าเชื่อในเรื่องแต่งต่างๆมันคือพวกสมองลื่นไม่มีรอยหยักผมขอยกตัวอย่างย่อหน้าหนึ่งครับนักวิทยาศาสตร์มันยัดเยียดทฤษฎีการวิวัฒนาการของมนุษย์บอกว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างโดยพระเจ้าเป็นแค่ลิงที่อัปเกรดเป็นการตบหน้าศาสนาและเป็นการพยายามให้คนรุ่นใหม่คนเลาะเยาะเย้ยเรื่องราวของสวนเอเดนไปยึดติดกับกระดูกฟอสซิลและรหัสพันธุกรรมเรากับเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ก็แง่ดิมึงโทษกูด้วยเหรอครับที่กูไม่เชื่อว่ามีซ้ำดูดอยู่บนฟ้าปั้นกูแล้วส่งกูมาเกิดno offense สำหรับคนที่เชื่อแบบนั้นครับแต่ในเคสนี้ผมขออยู่กับดาวินครับแต่ถึงแม้เขาจะลงทุนดูถูกศาสนาด้อยค่าศรัทธาบอกว่าความเชื่อของพวกเขานั้นมันงมงายแต่ทั้งหมดนั้นครับก็เพื่อการบอกว่าวิทยาศาสตร์นั้นมันคือผู้ร้ายในภายหลังอย่าลืมครับเพราะว่าในคอนเซ็ปต์ของเรื่องราวตรงนี้เขาบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันถูกอินสติทิวต์โดยท่านหลอดมันคือแทคติกล้างสมองโดยใช้ความมีเหตุผลมาทำให้พวกมึงคอยตามสุดท้ายแล้วความเป็นคนดีก็จะหายไปเพราะว่าวิทยาศาสตร์ไม่สนใจการอยู่ร่วมกับศาสนาไม่ต้องการสันติภาพหรือการประนีประนอม
มันต้องการชัยชนะเด็ดขาดวิทยาศาสตร์กำลังเปลี่ยนคนให้กลายเป็นหุ่นยนต์ที่เชื่อแค่ตัวเลขเคมีและเครื่องมือจิกศรัทธาออกเป็นเสียงและทิ้งศาสนาไว้เบื้องหลังประโยคแบบนี้ครับมีแต่คนที่ไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์เท่านั้นแหละที่จะมองวิทยาศาสตร์แบบนั้นได้คือมุมมองว่าวิทยาศาสตร์ไม่เหมือนเป็นฟาสซิสต์ถึงความจริงที่ว่าใครเชื่ออะไรที่มันพิสูจน์ไม่ได้ไม่จะต้องถูกมองว่าเป็นพวกบ้าพวกล้าหลังหรือเป็นพวกที่ผิดแต่เอาจริงครับวิทยาศาสตร์นี่แหละที่แม่งผิดโคตรจะบ่อยแล้วก็ผิดมาตลอดแต่เพราะว่ามันผิดได้ตลอดแล้วคนพร้อมจะยอมรับหลักฐานใหม่จากการพิสูจน์และทดลองเนี่ยแหละครับทำให้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันใช้พัฒนาโลกใบนี้ไปได้และถึงแม้จะเป็นคนที่เชื่อวิทยาศาสตร์ด้วยกันเองครับแม่งยังเถียงกันชิบหายเลยว่าไหนถูกอันไหนผิดไอ้สิ่งนั้นที่คุณมองว่าเป็นข้อเสียครับสำหรับผมมันคือข้อที่โคตรดีเลยแหละและวิทยาศาสตร์กับศาสนาครับมันอยู่ด้วยกันมาตลอดคนที่เสนอบิ๊กแบงแม่งก็เป็นบาทหลวงเซอร์ไอแซคนิวตันที่เขาบอกว่ามันก็แค่แต่งเรื่องอุปโลกเพื่อโชว์สัญลักษณ์666มันก็เป็นคนที่เข่งศาสนามากๆพี่ก็โตแล้วนะครับพี่อยากเป็นคนอย่างนี้ดิครับพระพุทธเจ้าครับท่านสอนว่าให้เดินทางสายกลางผมแนะนำเวลาไปทำบุญก็ฟังพระท่านเทศบ้างนะครับพยายามคิดตามผมนิดนึงครับว่ามึงไม่จำเป็นต้องเลือกวิทยาศาสตร์หรือศาสนาไม่ต้องซ้ายหรือก็ขวามึงสามารถอยู่ตรงกลางหรือเอ็นไปทางใดทางหนึ่งได้คือเขาบอกว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยครับมันสามารถค้นพบโรคและผลิตยารักษาโรคได้แต่ศาสนาบอกว่าการเป็นโรคคือคำสาปหรือกฎแห่งกรรมต้องยอมรับมันและสวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนต่อพระเจ้าขอให้หายจากโรคแต่วิทยาศาสตร์เชื่อว่าการรักษาจะต้องใช้ยาใช้การผ่าตัดใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการรักษาเพราะมีโอกาสที่จะรอดมากกว่านี่คือการล้างสมองตอกย้ำว่าศาสนาเป็นแค่เรื่องเก่าที่สมควรถูกทิ้งลงหลุมขยะแห่งประวัติศาสตร์กูถามจริงครับแม่งมีใครคิดแบบนั้นบ้างคือนี่เราอยู่กันปีไหนแล้วครับมึงจำเป็นที่ต้องมองโลกแบบเดียวเหมือนโอตาตัวปลอมเท่านั้นเหรอถ้าเกิดกูเป็นมะเร็งกูจะไปทำคีโมแล้วสวดมนต์อ้อนวอนขอพระเจ้าขอให้หายดีมันไม่ได้เหรอแล้วลูกพี่ลืมอะไรไปครับไอ้นมอัดเม็ดที่มึงเอามาขายเนี่ยนั่นแหละวิทยาศาสตร์ไอ้ยาไอโวเมกตินที่มึงเอามาขายในช้อปปี้ที่คนทั่วไปสามารถเข้าซื้อได้โดยหลอกว่าเป็นนมอัดเม็ดมันคือยาถ่ายพยาธิครับทำไมมึงไม่ไปแค่สวดมนต์ในช่วงโควิดอ่ะทำไมมึงถึงจะต้องนำเข้ายาจากจีนแอบมาขายในกลุ่มลับแล้วบอกว่ามันรักษาได้ทำไมมึงไม่คิดว่านั่นคือกฎแห่งกรรมที่มึงทำเอาไว้แล้วมึงจะต้องไปแก้ล่ะครับคือมึงกินยาแล้วบาปมึงลดลงงั้นเหรอแต่ถึงแม้ว่าฝั่งท่านหลอดจะใช้วิทยาศาสตร์ในการล้างสมองทางลูกน้องท่านหลอดก็ได้บอกว่าตัวเราอลิทเองนี่แหละที่งมงายสายวูมากกว่าพวกเราซะอีกแม้ว่าจะด้วยการประกอบพิธีกรรมการเชื่อในซาตานหรือการบูชายันซึ่งเป็นอะไรที่สำหรับผมมากคือมึงใช้ช่วงหนึ่งของหนังสือในการบอกว่าวิทยาศาสตร์มันเป็นผู้ร้ายดิสเครดิตมันแต่ความจริงแล้วศาสนานี่แหละที่แม่งเป็นสิ่งที่เลวยิ่งกว่ากูงงว่ามึงจะเอายังไงทีนี้คุณอาจจะบอกได้ครับเฮ้ยมันคนละอย่างกันเปล่าเชื่อในศาสนาแบบธรรมดาก็อีกอย่างเชื่อในพิธีกรรมซาตานมันก็อีกอย่างถูกต้องครับผมเห็นด้วยแต่ลูกน้องท่านหลอดครับไม่ได้ปฏิเสธหรือสร้างความแตกต่างอะไรนำซ้ำเขาใช้คำว่านับถือศาสนามากกว่าเหมือนกับเขามองว่าไอการเชื่อในพระเจ้าสวดมนต์ไหว้พระมันไม่ต่างอะไรกับการจับคนมาบูชายันแค่สเกลโหดไปเท่าซึ่งคุณบางคนอาจจะไม่มองแบบนั้นครับคุณอาจจะคิดว่ามันก็คือคนที่เชื่อในศาสนาแต่แค่ข้างศาสนาแบบจัดๆเฉยๆก็ได้ผมไม่มองแบบนั้นครับผมมองว่าถ้าเกิดเป็นพวกข้างศาสนานะครับจะเป็นพวกที่คอยดูถูกตัดสินคนอื่นว่าเป็นพวกบาปไม่ยอมไหว้พระนรกจะแดกหัวนะมึงหรืองมงายใช้เงินทำบุญจะไม่มีตังค์จะกินข้าวหรือมีแต่พระพุทธรูปแต่ไม่ได้ใส่ใจคำสอนหรืออะไรนี่ครับสำหรับผมคือคนที่ข้างศาสนาเหมือนเวลาที่มึงข้างไอดอลอ่ะคือมึงไม่ได้แค่ชอบไอดอลมากกว่าคนอื่นแต่มึงเหมือนใช้ไอดอลเป็นข้ออ้างในการทำเรื่องแย่ๆที่มันมาจากสันดานมึงมากกว่าเก็ทปะทีนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าลูกน้องท่านหลอดนั้นเขาคิดยังไงถึงเขียนอะไรแบบนี้มามันอาจจะเป็นเพราะเขามองผู้บูชาซาตานกับคนไหว้พระมันอยู่ในสเกลเดียวกันหรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถมากพอในการจะคิดไปในระดับนั้นจึงไม่แน่ใจว่าจะอธิบายมันออกมายังไงแต่ผมคิดว่าคำตอบที่น่าจะใช่ครับก็คือถ้าเกิดเขาสามารถที่จะมองรายละเอียดนิวออนซ์ในเรื่องอะไรแบบนี้ได้แปลว่าเขาก็ต้องทำแบบนั้นกับเรื่องวิทยาศาสตร์เขาต้องแอดมิตกับตัวเองครับว่าสิ่งที่กูเขียนมานั้นมันคือการมองแบบสุดโต่งเขียนแค่เอาสะใจโดยไม่สนไฟล์ดีเทลที่มันสำคัญเขาจึงตัดสินใจยอมเสียสละคนในกลุ่มของตัวเองว่าการที่มารวมตัวกันไปบริจาควัดซื้อของมูมาไหว้นั้นมันไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่ท่านหลอดทำกันทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็ทำแบบนั้นมาตลอดแค่คนในลัทธิยังไม่รู้ตัวแต่ไม่เป็นไรครับสุดท้ายแล้วไม่ก็วนมาที่วิทยาศาสตร์แม่งเลวอีกเพราะเขายกแนวคิดปรัชญาฮิวแมนิซึมที่มันสอนให้เรานับถือตัวเองให้คุณค่ากับศักดิ์ศรีความสามารถของมนุษย์แทนที่จะพึ่งสิ่งเหนือธรรมชาติเทพเจ้าหรืออะไรก็ตามที่พวกมึงทำกันเวลาจนปัญญาดูดีใช่ไหมครับแต่ว่ามันคือกับดักเพราะเขาได้บอกว่าท่านหลอดนั้นได้ปรับเปลี่ยนความหมายของคำว่ามนุษยนิยมไปทีละนิดปรุงแต่ง mindset ให้มันบิดเบี้ยวขึ้นมาเรื่อยๆสนับสนุนให้พวกมึงสับสนทางเพศปล่อยให้ความรู้สึกกำหนดเพศแทนที่ยอมรับสิ่งที่มึงเกิดมาเพิ่มสารเร่ง LGBTQ ลงไปให้คนสับสนความจริงเรื่องเพศสภาพมากขึ้นไปอีกเพิ่มลัทธิ ATS ให้นับถือว่าตัวเองเป็นใหญ่จนสุดท้ายแล้วมึงก็จะสับสนกับทุกอย่างไม่ว่าจะเพศสภาพการใช้ชีวิตขาดจริยธรรมจนจิตใจเคว้งคว้างทั้งหมดนั้นครับก็เพื่อรอเวลาให้ผู้คุมโลกสร้างศาสนาใหม่นั่นก็คือ One World Religion แล้วทุกคนที่สับสนก็จะรีบวิ่งเข้าหาศาสนาใหม่อย่างง่ายดายและไม่มีการต่อต้านอะไรทั้งสิ้นสุดท้ายแล้วเราผู้มีอำนาจก็จะควบคุมสมองและศรัทธาของประชาชนทั้งโลกได้อย่างอยู่หมัดผ่านวิทยาศาสตร์นั่นเอง
ผมขอพูดอะไรได้ไหมครับอันนี้ผมไม่ได้เจาะจงใครนะครับแต่ไม่ว่าใครก็ตามครับที่แต่งเรื่องนี้ออกมาผมแนะนำให้ไปลองเขียนหาประกวดดูสักที่แล้วก็รับยาที่ช่อง 3ด้วยนะครับคือมึงลองคิดตามกูครับอ่ะกูเป็นท่านหลอดกูพบกันได้ LGBTQ กูพบกันได้เพราะมึงไม่นับถือศาสนาขนบธรรมเนียมช่างแม่งดิครับมึงอยากทำอะไรมึงก็ทำทุกคนแม่งบอกชัยโยทำไมกูต้องบวชให้แม่กูสบายใจทั้งที่กูสามารถเอาเวลานั้นไปทำอะไรที่มีประโยชน์ได้บราผ่านไปสักพักครับสับสนเด็กเกิดมาไม่มีเพศไปเลือกเองตอนโตคนไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและสิ่งที่นำมาแก้ปัญหาทั้งหมดนั้นคืออะไรศาสนาใหม่ One World Religion ไปรับประทานอุจจาระครับไอ้สัสผมพอจะเริ่มเข้าใจแล้วครับว่าทำไมมึงสามารถเขียนอะไรแบบนี้ออกมาได้ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่เข้าใจสังคมปัจจุบันสักเท่าไหร่เพราะเขาน่าจะอยู่กับพวกตัวเองซะส่วนใหญ่คือแบบอยู่แต่กับพวกลัทธิไงมันก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้พวกนี้มันหัวอ่อนแน่นอนอยู่แล้วถ้าแม่งมีจริงนะครับไอ้ One World Religion เนี่ยมึงนึกภาพออกไหมครับว่าวันแรกมันจะเจอกับอะไรมีมครับใครก็ตามที่ไม่เป็นคนออกหน้าให้ศาสนานี้ชะตากรรมของแม่งจะยิ่งยืนยาวกว่าชาลีเคิร์กตอนนี้อีกแล้วจุดดึงดูดของศาสนาคืออะไรแบบที่ยึดเหนี่ยวแม่งคืออะไรกูไม่เห็นจะรู้เลยผมรู้แล้วว่า New World Religion นี่มีอะไรผมว่าเขาน่าจะดึงดูดคนเข้าใหม่ด้วยนมอัดเม็ดครับเพราะว่า Test Subject นี่ชอบกันเหลือเกินถ้าเกิดคุณยังไม่ทันครับผมได้ฟ้องแอดมิน New World Order เรื่องคดีนมอัดเม็ดเป็นคดีอาญาไปและผมก็ได้ไปสืบพยานมาครับเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและสนุกประมาณหนึ่งแล้วมันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรได้อย่างมากครับว่าการเบี่ยงเบนประเด็นนี้มันถือว่าเป็นสกิลที่สำคัญประมาณหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อคุณทำอะไรสักอย่างที่มันปกป้องไม่ได้และเมื่อปลายเดือนที่แล้วครับทนายผมก็ได้เป็นคดีหมิ่นประมาทอีกดูจากโพสต์อันนี้ครับที่เขาจะอัปเดตว่าตัวเองก็ได้ไปมาเหมือนกันแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าจะอุทธรณ์คดีลิขสิทธิ์แต่ผมสงสัยครับทำไมไม่พูดถึงคดีนมอัดเม็ดเลยงงเหมือนกันโดยเฉพาะเมื่อวันที่15มานี้ครับทางศาลได้ยกฟ้องคดีนมอัดเม็ดไม่โพสต์ประกาศชัยชนะหน่อยเหรอครับซึ่งเหตุผลของศาลที่ยกฟ้องครับหลักๆมี2ข้อด้วยกัน 1. จำเลยไม่ได้มีเจตนาฉ้อโกง 2. ผมไม่ได้มีหลักฐานแสดงว่ายาอันตรายยังไงหรือกินแล้วมีผลเสียยังไงในส่วนของตัวเต็มครับต้องรออีกทีหนึ่งซึ่งผมจะไม่แสดงความไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับการตัดสินของศาลครับผมแค่อยากจะบอกง่ายๆว่าผมไม่สนหรอกครับว่าคุณขายยาอะไรผมคิดว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอามาลงใน Shopee แล้วบอกว่านี่คือนมอัดเม็ดโดยเฉพาะกับยาที่ใช้ในสัตว์และคนเสือกเอามาแดกผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญผมไม่เคยเคลมว่าใช่แต่ผมรู้ครับว่าเขาไม่ใช่เภสัชกรอย่างแน่นอนและผมรู้ว่ายานี้ควรจะถูกขายในร้านขายยาตามกฎหมายตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะต้องรู้เหตุผลว่าทำไมคุณถึงจะต้องควรทานยาอันนี้การเห็นใครสักคนนึงขายยาอันตรายแล้วบอกว่ามันคือขนมนะครับผมมองว่ามันดูไม่น่ารักพอสมควรซึ่งผมก็รู้ครับว่าเขาก็น่าจะรู้ตัวเพราะว่าหลังจากที่ผมได้บอกไปเขาเอาออกเลยทันทีแต่ในเมื่อรู้อย่างนั้นทำไมถึงยังเอากล้ามาขายในแพลตฟอร์มขายของที่ใครๆก็สามารถซื้อกันได้และทำไมอย.ถึงไม่ทำอะไรสักทีทั้งที่ผมก็แจ้งไปตั้งแต่ปีที่แล้วมันน่าสงสัยไหมล่ะครับคือผมก็ไม่ใช่คนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดอะไรหรอกครับแต่นี่ครับคือทฤษฎีส่วนตัวของผมไม่บอกว่ามันคือความจริงนะครับแต่ผมอยากจะให้คุณลองคิดด้วยตัวเองว่านี่มันแฟกต์หรือว่าเฟกกันแน่ลองนึกตามผมครับหลังจากที่ผมได้ปล่อยวิดีโอแรกไปครับเขาปิดกลุ่มแล้วมีการตั้งมาตรการกลุ่มขึ้นมาใหม่จากที่ปกติครับขอแค่มีตังค์คุณก็สามารถที่เข้าได้ตอนนี้คุณต้องส่งหน้าคุณต้องให้ชื่อแถมต้องบอกอีกว่าคุณทำงานอะไรนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ท่านหลอดทำมาตลอดหรอกครับเก็บข้อมูลสอดส่องดักฟังใช้งานสุดท้ายนี้ครับนี่คือหลักฐานทั้งหมดที่ผมหามาได้เป็นทฤษฎีสมคบคิดส่วนตัวผมเองจากการที่ผมได้ศึกษาวิธีคิดของเขาไม่ว่าจะเป็นการผูกเรื่องโยงสถานการณ์หรือการเรียกอะไรมั่วๆว่าหลักฐานให้ดูมีน้ำหนักมากขึ้นอย่างแรกครับจากเรื่องเล่าเช้านี้ที่เรารู้ว่าแค่เพียงพูดถึง New World Order กลุ่มมิลิก็ไม่พอใจตัดรายการออกจาก YouTube ไปเลยทันทีแต่ทำไมถึงยังมีเพจชื่อว่า New World Order จนลิขสิทธิ์ว่า New World Order รวบรวมเงินไปทำบุญเป็นแสนหารายได้สร้างอาชีพจนมาอยู่ถึงขนาดนี้ได้จากหลักฐานตรงนี้ครับมันบ่งบอกว่าท่านหลอดไม่มีอยู่จริงหรือกลุ่ม New World Order ก็คือคนของท่านหลอดไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง2ครับเรารู้ว่าการแสดงสัญลักษณ์นั้นเป็นการแสดงความจงรักภักดี Guess what ทุกอย่างของกลุ่ม New World Order เนี่ยครับเต็มไปด้วยคำว่า New World Order และ666อย่างชัดเจนดูจากอีเมลที่2 copyright ผมมาครับไม่มีเหตุผลเลยครับที่มันจะต้องมีคำว่า666คุณอาจจะเห็นว่ามันพยายามใช้รูปสามเหลี่ยมทิ้งสัญลักษณ์เหมือนเป็นการล้อเลียนแต่อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าคนพวกนี้นะมันไม่มีอารมณ์ขันมันไม่เข้าใจคอนเทกต์ดังนั้นทั้งหมดนี้ครับมันคือหลักฐานทิ้งสัญลักษณ์เพื่อบอกท่านหลอดว่าเราคือคนของพวกท่านคุณจำเรื่อง QAnon ที่เขาบอกว่าได้ผสมแฟกต์กับฟิกชันเพื่อสร้างความสับสนไหมครับนี่เลยครับคือสิ่งที่ New World Order ทำมาตลอดเขาบอกว่า CIA วางแผนกีดขวางนักทฤษฎีสมคบคิดซึ่งจริงแต่ก็แต่งเรื่องเพิ่มเติมแล้วบอกว่า CIA พยายามเชื่อ weaponize คำว่านักทฤษฎีสมคบคิดเพื่อสร้างตัวผู้ร้ายและทำเป็นบอกว่าเราอยู่ข้างพวกคุณแต่จริงๆแล้วครับมันกับ CIA นี่แหละที่รวมหัวกันสืบข้อมูลชาวไทยอยู่ช้าๆไม่ว่าจะเก็บข้อมูลคนในกลุ่มหรือตอนที่ผมไปศาลครั้งนั้นครับหลังจากศาลบอกเลิกปุ๊บมีผู้หญิงหน้าแก่คนนึงถือกล้องโทรศัพท์ถ่ายคลิปผมในห้องศาลทั้งที่เขาห้ามถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานชัดเจนครับว่าพวกนี้นั้นมันไม่มีความเกรงกลัวกฎหมายของประเทศไทยใดๆเพราะแบ็คมันใหญ่ระดับ CIA และสุดท้ายนี่ครับหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดข้อมูลที่มัดมือพวกมันได้อย่างยูมันว่าไอ้ New World Order นี่แหละคือท่านหลอดตัวจริงและสิ่งนั้นมันก็คือMV ใหม่ของยังกูและการปรากฏตัวของแรปเอกครับแม่นั่นทีจะมาแต่โผล่มาทั้งทีทิ้งสัญลักษณ์เลยสยามบาร์ฟอร์เมชั่น
ใส่ชุดบิกินี่เมื่อกี้ บิกินี่บอททอม แล้วผมก็นอนอยู่บนเปล พวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย เข้าใคร อ้า ยื วน เฮียบอลโบนไปละบอลโบนไปละบอลโบนไปละ วิวก่อน เดี๋ยวสองคนเองเหรอเนี่ย ก่อนทำจะหมดแล้วอ่ะ เอ้ย ถ้ามึงรู้เขามึงเห็นว่ากูเป็นอะไรนะมึงจะแบบไอ้ มึงไม่เป็นพี่ว่ะมึงไม่เป็นพี่ว่ะ กูจะกดครั้งสุดท้ายนะกูจะกดครั้งสุดท้ายนะเพราะกูควายว่ากูว่า15 วิสุดท้ายอ่ะกูว่า15 วิสุดท้าย กดดิ กดไปแล้ว ไม่เห็นได้ยินเลย มีใครได้ยินบ้าง ได้ยินพี่อยู่ ไหนดูดิดูดิ แล้วคือพี่เก่งอยู่ข้างผมเลยเว้ย เอาเฮียไอ้เหี้ยโคตรควายเลยต่อ กูไม่ ควาย ไอ้ ด้วย 15 วิสุดท้ายกูไม่รู้กูจะว่าอะไรกูไปนั่งเป็นเก้าอี้ลูกขี้อะไรเงี้ย